ก็สวัสดีนะครับวันนี้ผมเข้าไปเป็นคนแรกของไลฟ์นี้เลยนะครับดีเพราะว่ายังไม่มีคนมานะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นไลฟ์น่าจะใกล้ครั้งสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าผมคืนกุญแจห้องออฟฟิศวันนี้ก็คงไม่ได้มาในอาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้านี่คือจริงๆต้องจัดการขนของทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ยังมีของที่มันเหลืออยู่ในออฟฟิศแต่ว่ากะว่าเดี๋ยวจะให้คนที่นี่ไปเลยนะครับ คงจะไม่เอาไปนะครับแต่ว่ามันก็มีบางอย่างเหมือนกันที่คิดว่าเอ๊ะเอากลับไปที่อะพาร์ตเมนต์แล้วไปขายต่อน่าจะดีเหมือนกันนะครับยังไงเมื่อเช้าพอดีเมื่อวานเห็นมีคนถามมาเยอะมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับนักกีฬาของแอลจีเรียนะครับก็พอดีเมื่อวานไปงานเลี้ยงส่งจากพวกพยาบาลเพื่อนผมนี่แหละนะครับก็กินกันเสร็จประมาณสัก3 ทุ่มกว่าแล้วก็กลับบ้านนะครับกลับมาปุ๊บก็นอนเลย แล้วก็พอดีเปิดมาเห็นว่าเอ๊ะมันมีคนถามมาก็เลยกะว่าเฮ้ยเราทำคลิปแล้วกันตื่นมาทำคลิปตอน2:00กว่านะครับทำเสร็จแล้วก็นอนต่อนะครับแล้วก็เอามันโพสต์เลยตอนประมาณสัก4:00นะครับซึ่งก็ซึ่งผมว่ามันก็แปลกดีเนาะเรื่องนี้เนี่ยถ้าถามผมนะถ้าถามผมจริงๆเลยนะผมจะมองว่าวิธีในการที่จะพิจารณาคนว่าควรจะแข่งประเภทไหนอะไรเนี่ยให้ดูจากเพศตั้งแต่กำเนิดนะครับถ้าออกมาแล้วเป็นเพศไหน ก็เป็นเพศนั้นนะครับออกมาแล้วลักษณะเป็นเพศหญิงก็เพศหญิงลักษณะเป็นเพศชายก็เพศชายจบเลยเพราะว่าคุณลองคิดดูสิคนพวกนี้เนี่ยเวลาสมมุติว่าเกิดมาแล้วลักษณะเป็นเพศหญิงนะครับพ่อแม่เขาจะดูแลมาแบบไหนล่ะพ่อแม่ก็ต้องดูแลแบบเป็นเพศหญิงใช่ไหมครับเลี้ยงดูแบบเพศหญิงถ้าเขาเล่นกีฬาก็เล่นกับผู้หญิงด้วยกันนะครับเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำเพศหญิงเขาไม่มีผู้หญิงคนไหนที่เกิดมาปุ๊บแล้วเข้าห้องน้ำเพศชายถูกไหมครับ แล้วก็แน่นอนว่าคนเกิดมาทุกคนไม่มีใครไปตรวจหรอกครับว่าตกลงข้างในเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถูกไหมไม่มีใครตรวจหรอกครับแน่นอนอยู่แล้วนะทีนี้มันก็แปลว่ากว่าเขาจะรู้อีกทีหนึ่งนู่นต้องรอช่วงวัยรุ่นนะครับคุณลองคิดดูเกิดคุณเกิดมาในโลกใบเนี้ย15ปีนะครับแล้วคุณก็เป็นคนที่ถูกเลี้ยงดูมาผู้หญิงทั้งหมดนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยไปตรวจพบว่าข้างในคุณเป็นผู้ชายคุณจะรู้สึกยังไง ผมว่ามันเคว้งนะเคว้งช็อกและหลายๆอย่างว่าเฮ้ยตกลงเราเป็นใครอย่างงี้เราเป็นตัวประหลาดหรือเปล่าเราเกิดมายังไงอย่างงี้นะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยถ้าผมมองนะผมว่าน่าสงสารกว่าคนทั่วไปเยอะเพราะว่าถ้าถึงตอนนั้นน่ะเขาคงจะคิดแล้วแบบเฮ้ยแล้วจะเอายังไงต่อกับชีวิตจะเป็นผู้หญิงต่อหรือต้องกลายเป็นผู้ชายวะเนี่ยต้องไปผ่าตัดแปลงเพศหรือเปล่าแล้วจะแข่งกีฬายังไงต้องย้ายโรงเรียนไหมถ้าเกิดเราอยู่โรงเรียนหญิงล้วนแล้วเราเจอว่าเราเป็นเพศชายขึ้นมาอย่างเงี้ย คนข้างนอกเขาจะมองเราไงเราบอกเพื่อนบอกว่าเฮ้ยจริงๆเฮ้ยกูเป็นผู้ชายว่ะอะไรเงี้ยเพื่อนที่เป็นผู้หญิงด้วยกันมันจะมองเรายังไงอะใช่ไหมแล้วเข้าห้องน้ำแล้วจะเข้าห้องไหนอะข้างนอกเหมือนผู้หญิงหมดอะไรเงี้ยนะครับคือคงจะแบบเคว้งไปเยอะมากมายเลยนะครับแล้วจริงๆกลุ่มพวกเนี้ยเราเรียกว่ากลุ่ม Intersex แล้วก็มันจะต้องมีการบำบัดจากนักจิตบำบัดเยอะแล้วก็มีหมอทางด้านของต่อมไรท่อดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับไม่งั้นก็จะมีแต่ปัญหาอะไรแบบเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่แหละผมเลยมองว่าถ้าให้ดีจริงๆเนี่ยมันจะต้องดูตั้งแต่เพศแต่กำเนิดนะครับมาเอาดูตอนโตมันก็ไม่ได้แล้วที่สำคัญคือมันก็มีคนเถียงเฮ้ยลักษณะของเขาเนี่ยเหมือนผู้ชายเลยนะมีกล้ามมีโครงทุกอย่างเหมือนผู้ชายแต่คุณรู้อะไรหรือเปล่าว่าผู้หญิงมันก็มีแบบนั้นเหมือนกันผู้หญิงบางคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยหุ่นแบบนั้นเป๊ะเลยนะครับคือทุกอย่างเหมือนผู้ชายหมดนะครับเพราะว่าบางทีร่างกายของเรามันก็ตอบสนองต่อฮอร์โมนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นที่จะต้องตอบสนองต่อฮอร์โมนนะบางคนเนี่ยตรวจโครโมโซมมาเป็นผู้หญิง XX นะครับแต่มีการตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายได้แล้วก็ลักษณะก็กลายเป็นเพศชายเวลาที่ออกกำลังกายเยอะๆแต่ว่าแน่นอนนะอวัยวะเพศก็ยังเป็นเพศหญิงอยู่ดีนะครับแล้วนั่นเราจะใช้สายตาเราบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้ชายมันไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะแยะเลยนะครับครับก็เป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่นะ สมมุติบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเรามีการมันจะต้องมีการตรวจให้ชัดเจนตกลงเป็นผู้หญิงผู้ชายก่อนที่จะแข่งนะครับข้อหนึ่งนะมันข้อแรกเลยมันไม่ยุติธรรมกับคนคนนั้นตั้งแต่เกิดมาเลยอะนะครับถ้าเกิดมาเป็นแบบนั้นแล้วคุณคิดดูเขาต้องเจออะไรมานะเขาอาจจะมีช่วงหนึ่งซึ่งแบบอยากจะหยุดแข่งขันไปเลยก็ได้เพราะว่ารู้สึกตัวเองเป็นเพศที่ประหลาดนะครับแข่งไม่ได้นะครับพอแข่งไม่ได้เสร็จแล้วไงต่อคุณอาจจะยอมแพ้ไม่ยอมซ้อมหรือคุณจะลุยต่อมันก็มีแต่ทางที่มีปัญหาทั้งนั้น คุณยอมแพ้คุณไม่ยอมซ้อมแล้วก็เป็นคนซึมเศร้าเกิดปัญหาถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณคิดจะสู้ต่อคุณก็ต้องเตรียมเจอคำคอรหาความสงสัยแบบนี้เนี่ยแหละไปตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ
สมมุติว่าคุณเตรียมใจพร้อมแล้วที่จะสู้ต่อแล้วเจอปัญหาแบบนี้แล้วไปตรวจเจอตอนหลังว่าเป็นเฮ้ยเราเป็นเพศแบบนี้นะแล้วไงต่อใช่ไหมครับคุณจะทำยังไงกับชีวิตคุณฝึกมาทั้งชีวิตเป็นนักกีฬามาทั้งชีวิตแล้วตอนนี้คุณจะต้องเลิกเล่นกีฬาคุณจะไปทำอะไรกินใช่ไหมมันไม่ได้มีแค่ปัญหาอย่างเดียวนะครับสมมุติว่าคนคนเนี้ยที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนไม่ได้นะครับสมมุติว่าเขาตอบสนองไม่ได้มันเลยออกมาเป็นแบบเพศหญิงแบบนั้นเนี่ยคำถามถัดมาก็คือแล้วงั้นจะรู้ได้ไงว่าตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายอ่าได้ไม่เต็มที่หรือได้เต็มที่หรือไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีวิธีการวัดเหมือนกันแต่วัดมาแล้วมันได้อะไรขึ้นมานะครับวัดมาแล้วบางทีมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าถ้าคุณจะวัดแล้วเอาอย่างงั้นบอกว่าเฮ้ยคุณตอบสนองไม่ได้งั้นคุณก็แข่งกีฬาเพศหญิงได้แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณตอบสนองได้บ้างมันก็ไม่ได้อย่างงี้ถูกไหมครับแล้วถ้างั้นคุณมีคำถามแบบนี้คุณก็ต้องมีคำถามถัดไปว่าอย่างงี้คุณรู้ได้ไงว่าผู้หญิงทั้งหมดที่แบบแข่งขันกีฬาทุกประเภทที่มันเกี่ยวข้องกับการใช้ความแข็งแรงอะมันตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายได้แค่ไหนอะ เพราะทุกคนน่ะมันเกิดมาไม่เหมือนกันพันธุกรรมมันแตกต่างกันดังนั้นแน่นอนว่าถ้าคุณสามารถวัดการตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายได้นะแต่ละคนน่ะตอบสนองได้ไม่เท่ากันบางคนก็ตอบสนองมากบางคนก็ตอบสนองน้อยอย่างงี้ก็แปลว่าคุณไม่มีทุนไม่เท่ากันนี่ถ้าเกิดมีผู้หญิงคนหนึ่งตรวจโครโมโซมเป็นผู้หญิงแล้วดันตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าเพื่อนก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าปกติแล้วงั้นหมายความว่าเฮ้ยอย่างงี้คือคนๆนี้เขาจะแข่งกีฬากับพวกคุณไม่ได้เหรอใช่ไหม แล้วถ้าเอาให้มากกว่านั้นอีกคุณจะรู้ได้ไงว่าในบรรดาผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีบางคนมีพันธุกรรมบางอย่างที่ทำให้เขาเป็นนักกีฬาได้แล้วก็เก่งกว่าคนอื่นเสียด้วยนะครับเหมือนที่เราเรียกกันว่าพรสวรรค์นั่นแหละนะถ้าอย่างงั้นก็แปลว่าคนพวกนี้มันได้เปรียบมันตั้งแต่เกิดสิมันก็เอามาแข่งกันไม่ได้สิถูกไหมถ้าคุณเอาให้จริงจังเอาให้โหดๆขนาดนั้นน่ะถูกเปล่าครับเพราะคุณลองดูแข่งยกน้ำหนัก สมมุติมีผู้หญิงจาก100ประเทศมาแข่งยกน้ำหนักนะครับยกน้ำหนักหญิงนี่แหละแล้วเอาว่าทุกคนเนี่ยตรวจโครโมโซมแล้วเจอว่าเป็นเพศหญิงทุกคนนะทุกคนแน่นอนซ้อมมาโอลิมปิกซ้อมหนักทุกคนคุณคิดว่ามันจะมีคนชนะไหมเออแล้วอะไรที่ทำให้เขาชนะล่ะถ้าซ้อมหนักเหมือนกันทุกคนน่ะเพราะคนโอลิมปิกเนี่ยมันไม่มีใครซ้อมไม่หนักถูกเปล่ามันไม่ใช่อยู่ๆแบบเฮ้ยเดินว่าพรุ่งนี้แข่งโอลิมปิกช่างมันไม่ต้องซ้อมก็ได้ไปแข่งเลยไม่น่ามีหรอกครับถูกไหม ทีนี้พอไม่มีมันซ้อมทุกคนซ้อมเหมือนกันมันก็ต้องมีความแตกต่างอะไรสักอย่างที่ทำให้เขามีคนหนึ่งที่แรงเยอะกว่าคนอื่นหรือมีจิตใจที่มั่นคงกว่าคนอื่นจิตใจอย่างเดียวก็คงไม่ได้เพราะทุกคนก็คงต้องฝึกมาเหมือนกันดังนั้นมันก็ต้องมีคนสักคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยมีอะไรที่ทำให้เขาแข็งแรงกว่าเพื่อนอะถ้าคุณจะดูไอ้คนนี้มีพันธุกรรมแบบนี้มันแข็งแรงกว่าเพื่อนนี่มันก็ไม่แฟร์สิที่เขาให้เขาไปแข่งคุณจะเอาขนาดนั้นเลยหรือเปล่าล่ะถูกไหมครับ แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ใช่เรื่องเพศอย่างเดียวแล้วครับคุณก็จะมีเรื่องที่ตั้งคำถามไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไม่จบพอไม่จบเสร็จโน่นไปไกลเลยนะครับแล้วก็งั้นถ้าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเราควรจะดูตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เพศที่แรกเกิดเลยอะนะครับแล้วในโลกเรามันก็มีองค์กรทางการกีฬาหลายประเภทนะโอลิมปิกหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณจะตั้งกฎเกณฑ์ขององค์กรขึ้นมาสำหรับกลุ่ม Intersex คุณต้องตั้งแต่แรกครับแล้วไม่ใช่มาตรวจเอาทีหลังด้วยถ้าตอนแรกเข้าคุณไม่ตรวจมันก็คือไม่ต้องตรวจแล้วครับไม่ต้องไปสนใจแต่ถ้าเกิดคุณจะบอกว่าโอเคคุณจะต้องตรวจให้มันชัดเจนคุณกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ชัดเจนเลยว่ากรณีกลุ่ม Intersex ถ้าคุณเป็นเพศไหนโดยโครโมโซมคุณก็ต้องแข่งกับเพศนั้นคุณไม่สามารถแข่งข้ามเพศได้ไอ้คนที่สมัครแข่งเขาจะได้รู้ตัวว่าฉันไปงานของอันเนี้ยฉันลงไม่ได้แล้วนะแปลว่าฉันต้องไปแข่งกับผู้ชายเท่านั้นถึงจะลงแข่งได้ ถ้าฉันเสียเปรียบฉันจะได้ไม่ลงได้ไปลงอีกอันหนึ่งที่มันโอเคอย่างเงี้ยมันถึงจะโอเคกับทุกฝ่ายนะครับเท่าที่ผมดูนะเดี๋ยวลองมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้เราตอบคำถามของเมมเบอร์เยอะนิดหนึ่งนะครับอืมวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้เห็นห้องนี้นะหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าผมจะคืนบัตรนี้เมื่อไหร่นะครับบัตรนี้อันนี้ต้องไปคืนนะครับ อืมจริงๆเรื่อง Intersex เนี่ยมันยุ่งวุ่นวายกว่านั้นอีกเพราะว่าบางคนเนี่ยเกิดมามีอวัยวะเพศกำกวมมันไม่ใช่ผู้ชายแล้วมันก็ไม่ใช่ผู้หญิงไอ้พวกเนี้ยดูแลลำบากเพราะว่ามันต้องไปตรวจอะไรหลายอย่างแล้วก็ต้องมีนักจิตบำบัดคอยคุยด้วยว่า
ตกลงแล้วคุณจะเลือกเพศตั้งแต่เด็กเลยหรือคุณจะรอให้เด็กมันโตขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วให้เด็กเป็นคนเลือกเพศเองแล้วถ้าเด็กเป็นคนเลือกเพศแล้วจะคุยกับเขายังไงว่าอะไรคือเพศหญิงเพศชายนั่นจะงงเข้าไปใหญ่แล้วเด็กเวลาที่โตขึ้นมาสักนิดหนึ่งอะมันก็ต้องเข้าห้องน้ำกับเพื่อนถูกเปล่าถ้ามันต้องเข้าห้องน้ำกับเพื่อนแล้วจะเป็นอวัยวะเพศไหนอะมันมีทั้ง2เพศที่มันก้ำกึ่งกันอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะยากแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้แล้วนะครับก็ต้องให้อ่าจิตแพทย์เด็กนะครับที่เขาเชี่ยวชาญด้านเนี้ยเป็นคนดูนะครับ กีฬาโอลิมปิกก็ได้ดูอยู่นะครับได้ดูอยู่แล้วก็บางคนเคยถามผมด้วยว่าผมได้ไปดูการแข่งของอ่าคุณ Imane หรือ Iman ผมไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะไปดูของเขาหรือเปล่าดูครับนะครับเขาก็ต่อยเก่งจริงแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยลักษณะเหมือนผู้ชายเลยคุณได้ดูหรือเปล่าครับว่าตอนที่เขาต่อยแพ้มันเป็นยังไงผมก็ไปขุดมาเหมือนกันว่ามันมีคลิปตอนช่วงที่เขาต่อยแพ้นะครับต่อยโอลิมปิก ที่มันไม่ได้เข้ารอบอะตอนโตเกียวหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเขาไปหาคลิปก็จะเจอนะครับอ้าวก็มีต่อยแพ้นี่หว่าถ้าเกิดบอกว่าเขาตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายดีลักษณะกำยำเหมือนเพศชายมันก็ต่อยแพ้ได้ไงอะมันก็น่าจะต่อยชนะสิคะเพราะถ้าตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายได้จริงๆนะแล้วคุณซ้อมขนาดนั้นเนี่ยซ้อมขนาดมาโอลิมปิกเนี่ยคุณไม่แพ้หรอกนะไม่แพ้เพศหญิงหรอกครับถูกไหมเขาถึงไม่ให้เพศชายที่แบบชายจริงๆไปแข่งกับหญิงนั่นแหละครับ ความปกติทางกายภาพของ Swire Incomplete Complete Androgen Sensitivity คิดว่าสามารถเชื่อตามความรู้สึกของตัวเองเป็นเพศชายเพศหญิงของผู้ป่วยได้หรือเปล่าในการที่ไม่ได้บ่งชี้เพศจริงๆอันเนี้ยผมตอบได้เลยว่ามันขึ้นกับการเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กถ้าเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กมาเป็นเพศไหนลักษณะภายนอกเป็นเพศไหนมันก็เป็นเพศนั้นแต่อันเนี้ยสิ่งหนึ่งซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะคือการแปลงเพศแล้วเปลี่ยนกีฬามาเล่นอีกเพศหนึ่งอันเนี้ยไม่ได้นี่ไม่ได้แน่นอนนะครับไม่ว่าคุณจะบอกว่าโอเค ฉันเป็นผู้ชายแล้วไปตัดอัณฑะออกตอนนี้ก็ไม่มีฮอร์โมนเพศชายกินฮอร์โมนเพศหญิงเพื่อให้ทุกอย่างเหมือนเพศหญิงอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมมองว่าอันเนี้ยขี้โกงถ้าไปแข่งกีฬากับเพศหญิงด้วยกันนะครับอืมเสียงเป็นหญิงผลตรวจโครโมโซมเป็นเพศชายก็มันมีแบบนั้นเหมือนกันครับมันก็มีผู้หญิงที่เป็นโครโมโซมผู้หญิงเป๊ะเลยนะ XX เลยนะครับแต่ว่าเขาจะไม่มีมดลูกคือลักษณะทุกอย่างข้างนอกเหมือนหมดเลยช่องคลอดอวัยวะเพศหน้าอกทุกอย่างเสียงเหมือนผู้หญิงหมดเลยมีอย่างเดียวคือไม่มีมดลูกมีนะครับอันนี้คือแบบโอ้โฮโคตรซวยเลยคือไม่สามารถมีลูกได้นะไม่ว่ายังไงก็มีลูกไม่ได้เพราะว่าไม่มีมดลูกนั่นเองนะครับ แล้วมันก็มีอีกอันหนึ่งเรียกว่า XX male syndrome คือทุกอย่างเป็นผู้ชายหมดเลยเหมือนผู้ชายเปี๊ยบเลยนะแต่โครโมโซมเป็นผู้หญิงเนี่ยงงเข้าไปใหญ่เลยนะครับสาเหตุที่มันเกิดขึ้นแบบนั้นได้เพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่า XRY นะครับหรือ Sex Determining Region of Y Chromosome นะครับเกิดความผิดปกติแล้วไปแปะอยู่บนโครโมโซมเพศหญิงที่เป็น XX นี่แหละนะครับทำให้ทุกอย่างออกมาเหมือนผู้ชายหมดแต่ไปตรวจแล้วเป็น XX ผู้หญิง นะครับดังนั้นเพศของเราเนี่ยมันประหลาดมีอะไรแบบเยอะแยะไปหมดนะครับอืมขอบคุณคุณอนงค์สิรินะครับที่สนับสนุนมานะครับนักกีฬาปืนเกาหลีใต้คิมเยจีท่าทางเท่อันนี้ผมไปดูมาแล้วครับนะดูเจ๋งดีแข่งขันกีฬาข้ามเพศไปเลย LGBTQ Sport ก็มันก็น่าจะดีนะแต่เดี๋ยวคงจะต้องมีคนมา drama เฮ้ย LGBTQ นี่คือจะเอาเพศใครเป็นเพศอะไรคือถ้าเป็นผมจัด LGBTQ โอลิมปิกขึ้นมาเนี่ยผมก็จะบอกว่ามันแล้วแต่คุณว่าคุณจะถือว่าตัวเองเป็นเพศไหนซึ่งก็ต้องมีการพิสูจน์อีกนะว่าไม่ใช่ว่าคุณเป็นเพศชายแล้วคุณอยากจะเป็นเพศหญิงแล้วคุณแบบว่าไปแข่งกับเพศหญิงที่เขาเป็นหญิงโดยกำเนิดนะอันนั้นก็ไม่แฟร์เหมือนกันนะครับอืม รัสเซียไม่ได้ร่วมโอลิมปิกแต่นักกีฬาสามารถลงแข่งขันได้นามส่วนตัวก็ยังดีนะนั่นสิครับรัสเซียยูเครนอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ปีนี้ก็รู้สึก drama เยอะนี่จีนก็มีการพ่ายแพ้ด้วยใช่ไหมครับไม้ปิงปองหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือยิมนาสติกจีนก็เหมือนกันใช่ไหมครับอืมผมเล่นกีฬาอะไรบ้างก็ไม่ได้เล่นกีฬาอะไรยกเว้นเล่นเวตนะครับวิ่งว่ายน้ำบ้างนะแต่ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไรแล้วอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เล่นอะไรนะครับอืม ถ่ายรูปกับห้องด้วยไหม
ไม่ถ่ายครับเพราะว่าเคยถ่ายไปนานแล้วก็จะใช้รูปเก่านี่แหละเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือจัดห้องสวยกว่านี้ตรงนี้มีของวางอยู่นี่เอาของออกไปแล้วไม่รู้จะถ่ายแล้วมันเห็นอะไรนะครับอาจจะมีถ่ายบ้างก็ได้เดี๋ยวลองดูทำงานที่ไทยบ้างหรือเปล่าคงไม่ครับเพราะถ้ากลับไปทำงานที่ไทยหมายความว่าผมต้องสอบใหม่ไม่งั้นจะไม่สามารถทำงานสายอายุรแพทย์ได้เลยคือถ้าตอนเนี้ยผมกลับไทยไปเนี่ยผมจะถือเป็นแพทย์ทั่วไปนะครับแพทย์เวชศาสตร์ทั่วไปคือเหมือนกับ GP อะ General Practitioner เหมือนกับจบ6ปีมาแล้วทำงานได้แค่ไหนก็แค่นั้นน่ะจะไม่ถือว่าเป็นแพทย์อายุรกรรมไม่ถือว่าเป็นแพทย์โรคปอดแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นแพทย์ปลูกถ่ายปอดคือทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนะครับเพราะว่าผมไม่มีไลเซนส์หรือใบประกอบโรคศิลป์แบบนั้นที่ประเทศไทยในการทำงานเป็นอายุรแพทย์ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณไปเจอผมแล้วผมไปทำงานเอกชนผมก็สามารถทำได้แค่แบบเฮ้ยเป็น General Base ทั่วไปนะครับหรือทำในโรงพยาบาลก็อาจจะอยู่เวรได้นิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากเท่าไรสำหรับผมก็คงจะไม่ทำนะครับอืมที่ LC ไม่ตัดสินใจเอาโครโมโซม XXY มาแบ่งแยกเพราะเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ทำให้นักกีฬาหญิงถูกแบนไป8คนซึ่งทำให้ต่อมารู้สึกว่าการตัดสินใจไม่แฟร์กับนักกีฬาใช่ครับ Testosterone limit ก็อย่างที่บอกเหมือนกันว่ามันก็มีปัญหาเพราะว่าถ้า Testosterone มันเยอะแต่คุณไม่ตอบสนองเลยสักนิดเดียวอ้าวอย่างงั้นคุณก็เป็นเพศหญิงที่มันมีความอ่อนแอเหมือนผู้หญิงสิถูกไหมครับอืมนั่นแหละน้องตุ้มจำได้ครับเคยเห็นอยู่นะครับจุดต่างๆที่ฝ่าเท้าเชื่อมโยงกับอวัยวะต่างๆในร่างกายไหมอันนี้เนี่ยในทางการแพทย์นะไม่เชื่อมนะครับแต่แน่นอนว่าในศาสตร์การแพทย์แผนจีนน่ะเขาก็เชื่อว่าเชื่อมแล้วมันไม่ใช่เท้าอย่างเดียวมือด้วยนะครับมือตรงผมก็จำไม่ได้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรลำไส้ใหญ่อยู่แถวๆนี้มั้งไซนัสอะไรเงี้ยอยู่บนนิ้วอะไรเงี้ยนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วไม่เคยไปดูแต่ว่าจริงๆในทางถ้าถามทางการแพทย์จริงๆของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับอืม มองว่าคนเป็น intersex รู้ว่าตัวเองไม่ใช่เพศจะรับไม่ได้ในทางกลับกันถ้าเราเป็นเพื่อนของคนที่เป็น intersex แล้วจะวินิจฉัยทางการแพทย์บอกว่าเราไม่ใช่หญิงเพื่อนเราไม่ใช่หญิงแต่เป็นชายรู้สึกอย่างไรเราไม่ถูกคือถ้าเป็นผมนะผมก็จะรู้สึกประหลาดว่ะที่เพศเพื่อนเรามันเป็นหญิงมาตลอดมันมาบอกเราว่าเป็นผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกงงๆไปนิดหนึ่งแต่เราก็จะปฏิบัติกับมันเหมือนเป็นเพื่อนผู้หญิงอยู่ดีนะครับคือเพื่อนผู้หญิงผมไม่ได้อยู่ๆไปตบหัวหรือไปจับตัวเขานะ คือเราไม่จับไม่สนไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับยกเว้นฝรั่งมันแบบแปลกมันไม่มีอะไรที่เหมือนพูดเหมือนในไทยนะครับอย่างถ้าฝรั่งเนี่ยเป็นเพศหญิงเราก็กอดกันได้ปกติไม่ได้รู้สึกมันแปลกประหลาดอะไรนะครับเชกแฮนด์ได้ปกตินะครับแต่ถ้าเป็นวัฒนธรรมของเอเชียของไทยอะมันไม่ควรนะครับผมก็จะไม่แบบอยู่ๆไปจับใครนะครับยกเว้นแม่ตัวเองนะครับอันนั้นก็อีกเรื่องถ้าแม่หรือญาติอะไรงี้ก็ได้นะถ้าเป็นคนอื่นก็คงไม่นะอืมเดี๋ยวลองดูวันนี้เราตอบคำถามของเมมเบอร์เป็นหลักนะครับถ้าเป็นคำถามของคนอื่นทาง TikTok นี่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันน่าสนใจเท่านั้นนะเดี๋ยวจะตอบถ้ายังไม่น่าสนใจเดี๋ยวเราอาจจะข้ามไปก่อนนะครับอืมคุยเรื่อง End Trend ใช่ครับก็สวัสดีทุกคนทาง TikTok ด้วยนะครับที่เข้ามานะครับแมกนีเซียมไม่ได้แก้ Office Syndrome ครับ Office Syndrome มันจะต้องแก้ด้วยการเปลี่ยนท่าทางเท่านั้นนะครับถ้าคุณยังทำท่าทางที่มันมีปัญหามันก็จะเป็นเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ ยาอาหารเสริมยานอนหลับเนี่ยมีผลข้างเคียงเยอะสุดแน่นอนอยู่แล้วนอนไม่หลับเนี่ยไปดูคลิปที่ทำให้ที่ผมทำเรื่องนอนไม่หลับครับในนั้นบอกไว้อยู่แล้วว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมถามมา100ทั้ง100อะที่แบบพยายามจะหลับแล้วมันไม่หลับเนี่ยไม่เคยได้เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองครบทุกอย่างเท่าที่ผมเคยแนะนำเลยมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นจุดบกพร่องอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันทำให้ไม่หลับนะครับแต่การปรับพฤติกรรมมันไม่ใช่ปรับวันนี้แล้วพรุ่งนี้หลับเลยปรับวันนี้คืนนี้หลับเลยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับมันต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์บางคนก็เป็นเดือนกว่าที่จะหลับได้ดีนะครับดังนั้นมันต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่คนเราเนี่ยมักจะพยายามหาทางลัดเฮ้ยปรับพฤติกรรมแล้ววันนี้ทำไมมันนอนไม่หลับวะเนี่ยอย่างงั้นเราก็ต้องไปหายานอนหลับมากินกินเข้าไปสักพักหนึ่งมันติดนะครับแล้วก็จะบอกว่าพอหยุดกินแล้วมันนอนไม่หลับหยุดกินแล้วมันมีความเครียดมันใจสั่นมันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วสักพักนั่นแหละครับคืออาการติดยา แล้วพอติดยาไปนานๆก็จะบอกว่ามันมีตัวไหนไหมที่ปลอดภัยทำยังไงถ้าฉันต้องกินยานอนหลับมันหยุดไม่ได้จริงๆมันอย่างงั้นอย่างงี้คุณก็ต้องยอมรับให้ได้ครับว่ายาพวกเนี้ยมีผลต่อสมองแล้วต่อไปในอนาคตคุณอาจจะมีปัญหาทางสมองเสื่อมก็ได้ใครจะไปรู้แล้วถ้ามันเสื่อมแล้วบางคนก็เสื่อมเลยบางคนก็ถ้าหยุดยาแล้วหายแต่พอคุณก็ต้องรู้อีกเหมือนกันว่า
ก็คุณหยุดยาแล้วคุณนอนไม่หลับคุณหยุดยาแล้วคุณกระสับกระส่ายมีความวิตกกังวลแล้วคุณไปหยุดเอาตอนแก่ที่คุณใช้มาหลายๆปีแล้วเนี่ยก็ยิ่งเอาใหญ่ยิ่งหยุดไม่ได้ใหญ่งั้นคุณต้องยอมรับไปว่าสมองคุณอาจจะมีปัญหาก็ได้นะคุณอาจจะโชคดีไม่มีปัญหาทางสมองเลยก็ได้แต่คุณอาจจะโชคร้ายเช่นกันว่าคุณมีปัญหาทางสมองแล้วคุณอาจจะโชคร้ายซ้ำร้ายไปกว่านั้นอีกก็คือมันแก้ไม่ได้เสื่อมแล้วเสื่อมเลยนะครับถ้าถามผมไปฟังในคลิปเรื่องนอนไม่หลับให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับแล้วก็ทำตามนั้น พยายามทำให้ได้เป็นกิจวัตรประจำวันไปเรื่อยๆนะครับแล้วส่วนใหญ่มันหลับได้เองโดยเฉพาะวิธีสุดท้ายที่ผมบอกไว้ในคลิปเรื่องของการนอนหลับของผมเนี่ยไม่มีใครที่ไม่ได้ผลแต่มันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอความมุ่งมั่นในการทำเพราะถ้าคุณไม่สม่ำเสมอไม่มุ่งมั่นแล้วทำบ้างไม่ทำบ้างไม่มีทางได้ผลนะครับร้อยทั้งร้อย100%อะได้ผลแน่นอนนะครับดังนั้นคุณไปดูอันนั้นนะครับแต่ถ้าอยากจะกินเป็นกลุ่มอาหารเสริม ก็แล้วแต่มันอาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับช่วยได้บ้างเช่น 5-HTP อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าคุณจะกินแมกนีเซียมก่อนนอนก็จะพอช่วยได้บ้างนะครับไข้ Oropouche ไม่เคยได้ยินโรคนี้เลยครับต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษมาถึงจะพอตอบได้นะครับผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงแบบสมบูรณ์ปลูกถ่ายมดลูกมีความเป็นไปได้ไหมครับเอ่อ ในทางการแพทย์เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากมากๆเลยนะครับคุณอาจจะสามารถปลูกถ่ายมดลูกเข้าไปในผู้ชายได้นะแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยการกินยากดภูมิไปตลอดเวลาที่คุณมีมดลูกอยู่ในนั้นนั่นแหละนะครับแล้วก็พวกนี้มันจะลำบากกว่าเดิมเสียอีกนะครับแต่จริงๆมันมีการปลูกถ่ายมดลูกในผู้หญิงนะครับที่มีลูกไม่ได้มีแล้วนะครับ สเปรย์พ่นจมูกบรรเทาอาการคัดจมูกแพ้อากาศแพ้ฝุ่นถ้าใช้จนหายแล้วสุดท้ายยังไม่หมดขวดสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นต่อได้หรือเปล่าได้ครับแต่พวกเนี้ยเวลาที่เราเปิดทิ้งไว้แล้วนะประมาณเดือนหนึ่งเราควรจะทิ้งมันแล้วนะครับเพราะว่ามันมักจะมีการเสื่อมสภาพแล้วทำให้มันใช้งานไม่ค่อยได้นะครับแมกนีเซียมไกลซิเนตพร้อมกับวิตามิน D3 ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แมกนีเซียมเนี่ยโดยทั่วไปถ้าถามผมนะผมจะแนะนำว่าอย่าไปกินกับพวกซิงค์นะครับมันจะมีอาหารเสริมบางประเภทที่มีแมกนีเซียมซิงค์แล้วก็อะไรอย่างอื่นอีกเยอะแยะในนั้นนะครับมันจะไปขัดขวางการดูดซึมซึ่งกันและกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องการซิงค์คุณก็กินซิงค์แบบเปล่าๆในเวลาที่คุณไม่กินแมกนีเซียมมันจะไม่ได้แย่งมันเหมือนมีประตูบานหนึ่งที่ต้องให้แมกนีเซียมเข้าไปกับให้ซิงค์เข้าไปแล้วมันวิ่งกันมากูกันมา มันก็แย่งกันเข้าไปในประตูบานหนึ่งนั่นแหละนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันมันแย่งกันเยอะมันก็ทั้งคู่ก็เข้ากันไม่ค่อยได้นะประมาณนั้นนะครับอืมในยูทูบลงเรื่องทั่วไปก็อาจจะนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน ยินดีต้อนรับคุณ Lemonade เข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับวันนี้เราให้เมมเบอร์ถามได้แล้วก็อย่างที่ว่านะครับคือถ้าเป็นไลฟ์ทั่วไปเนี่ยผมจะดูเมมเบอร์เป็นหลักนะครับถ้าเขามาปุ๊บผมก็ตอบก่อนนะครับถ้าเป็นคนทั่วไปก็ต้องเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับถึงจะตอบนะประเภทแบบบางทีแบบถ้ามีคำถามมาเยอะๆแล้วก็จะส่งผลนั่นนี่มาให้เราอ่านอันนี้อาจจะไม่ตอบนะครับ แล้วก็พยายามจะมีอาทิตย์หนึ่งจะมีให้เฉพาะเมมเบอร์เท่านั้นที่โพสต์ถามคำถามได้แบบวันนี้เป็นต้นนะครับอืมเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของการปลูกถ่ายมดลูกก่อนนะอย่างปัจจุบันที่อเมริกาเนี่ยจะมีเท่าที่ผมทราบนะมีที่ Cleveland Clinic Foundation นะครับสามารถปลูกถ่ายมดลูกได้แต่ว่าเราจะปลูกถ่ายให้มีลูกแค่1คนเท่านั้นแล้วพอตอนสุดท้ายที่เรามีลูกเนี่ยเราครบแล้วเอาลูกออกมาจะเอามดลูกออกเลยเพราะว่าเราต้องไม่ให้มีความเสี่ยงต่อแม่เนื่องจากว่ามันจะต้องกินยากดภูมิต้านทานตลอดชีวิตตราบใดที่มันมีมดลูกอยู่และการกินยากดภูมิต้านทานเนี่ย มันมีผลข้างเคียงเยอะ คือภูมิต้านทานเราก็จะอ่อนแอนะครับแล้วก็จะมีการเจ็บป่วยอะไรได้ง่ายกว่าปกติมากมายเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นยากดภูมิต่างๆที่เรากินเนี่ยมันจะทำให้เรามีปัญหาอื่นเช่นมีเบาหวานความดันไขมันสูงนะครับพวกเนี้ยตามมานะโรคหัวใจนะครับโรคมะเร็งอย่างเงี้ยนะครับมันมากับยากดภูมิต้านทานทั้งหมดเลยนะดังนั้นเนี่ยยิ่งคุณกินไปนานเท่าไรไอ้ปัญหาพวกเนี้ยก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะเราก็เลย ไม่ไม่ให้อยู่นานด้วยมดลูกที่เราปลูกถ่ายนะครับ
ถ้าอายุเยอะอยากเล่นเวตเพิ่มมวลกล้ามเนื้อมีคำแนะนำอะไรที่เล่นหรือเปล่าถ้าอายุ59เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยผมว่าคุณไปเล่นพวก Machine ก่อนมันปลอดภัยที่สุดนะครับถ้าไม่เคยเล่นมาก่อนนะ Machine เนี่ยพวกเครื่องต่างๆมันจะเป็นตัวที่เซฟไม่ให้เราเล่นจนบาดเจ็บได้นะครับไปเล่นพวกนั้นก่อนแล้วค่อยๆปรับน้ำหนักให้มันหนักขึ้นอาหารการกินก็เน้นพวกโปรตีนเยอะหน่อยแล้วกันนะครับแค่นั้นเลยเอาง่ายๆก่อนไม่ต้องไปใช้ท่าพิสดารอะไรนะครับ ทำไมบางคนบ้านพี่น้องหน้าตาคล้ายกันแต่บางคนหน้าตาต่างกันมากเลย มันก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเสมอไปหรอกครับบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะที่ออกมามันเป็นแบบไหนนะครับบางคนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันอือฮึขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนเลี้ยงคิดถึงห้องนี้อานั่นแหละครับไอ้พวกนี้นี่คือผมไปเนี่ยพวกเนี้ยผมก็ไปหามาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็พรินต์มันออกมาในกระดาษ A4 แล้วก็เอา Scotch Tape มาแปะข้างหลังแล้วก็ทำเป็นรูปหน้าต่างแบบนี้นะครับ ตอนเนี้ยพรินต์สีโรงบาลมันเสียไปได้ปีหนึ่งแล้วไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วไม่มีคนซ่อมเลยนะครับถ้ามาตอนเนี้ยแล้วผมได้มาอยู่ห้องนี้ก็คงจะทำไม่ได้นะพรินต์ออกมาไม่ได้นะครับอืมคลิปแพทย์แผนจีนที่ทุบมือเพื่อให้หายโกรธอ่าก็ก็ลองไปดูนะครับข้อสอบเป็น multiple choice เกณฑ์75%ผมขี้เกียจไปสอบครับพูดง่ายเลยคือถ้าพูดถึงเรื่องสอบแล้วผมก็ต้องไปนั่งอ่านใหม่นั่นแหละอ่านใหม่แล้วก็มันต้องมีสอบสัมภาษณ์ด้วยมั้งคือผมก็ขี้เกียจนะเพราะว่านนหลายๆคนที่เข้าไปทำพวกเนี้ยเขาก็จะเขาเรียกอะไรอะเพื่อนผมที่กลับไทยไปอะก็ต้องอ่านกันทุกคนนั่นแหละนะครับต้องอ่านต้องอ่านเตรียมสอบเพราะว่าไม่งั้นมันเหมือนกับการเรียนที่นี่กับที่ไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกันพอไม่เหมือนกันปุ๊บแล้วเราไม่อ่านเตรียมตัวไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะมันก็ไม่ได้นะอ๋อ Oral Push อ๋อไอ้นี่ผมก็ไม่รู้มันอ่าน Oral Push หรืออะไรนะครับมันเป็นไวรัสตัวหนึ่งนะครับมันเป็นไวรัสคือนี่ผมเคยเรียนมาแต่นานมากแล้วเพราะว่าผมไม่เคยเจอไอ้ตัวนี้เลยนะมันเป็นไวรัสที่ติดต่อทางแมลงอย่างหนึ่งรู้สึกจะเป็นพวกแมงวันครับแมลงวันหรือไม่ก็ยุงนี่แหละสักตัวหนึ่งนี่แหละแล้วมันก็จะถ่ายไอ้ไวรัสเนี่ยมันไม่มีมันไม่สามารถติดต่อจากคนสู่คนได้แล้วมันก็ไม่มียารักษาเอออันเนี้ยนะครับ อืมแต่เมืองไทยไม่มีนะไม่ต้องกลัวนะครับผมยังไม่เคยเจอเคสอย่างงี้ที่เมืองไทยแล้วก็เขาไม่เคยมีใครพูดถึงนะครับเท่าที่รู้มาน่าจะเป็นพวกอ่าอะไรอะบราซิลคิวบาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาก็จะมีการระบาดเหมือนกันนะครับได้นานๆทีอืม นี่แหละมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นตัวที่มาจากแมลงพวกนี้นะเท่าที่ผมรู้นะที่เหลือนี่คือไม่แน่ใจแล้วว่ามันยังไงคือมันก็มีคนที่เป็นไอ้นี่แล้วตายมาเหมือนกันนั่นแหละนะครับเพราะว่าบางทีมันเนื่องจากมันไม่มียารักษาถ้าพวกนี้ไม่มียารักษาที่เราทำได้ก็คือรักษาตามอาการนะครับอาการมีมีไข้สูงก็ให้ยาลดไข้มีการหายใจที่มันวายไปก็ใส่ท่อช่วยหายใจและที่เหลือคือต้องรอเวลาให้ร่างกายมันกำจัดเชื้อออกไปได้เองนะครับในช่วงเวลานั้นเราก็ประคับประคองให้ระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยมันยังทำงานอยู่ได้แล้วกันนะครับนี่แหละ ลักษณะของอาการของโรคตัวเนี้ยมันเหมือนกับไข้เลือดออกคล้ายๆไข้เลือดออกเลยนะไข้เลือดออกมันเป็นยังไงคือถ้าใครเป็นอะคงเคยรู้อยู่ๆมันจะปวดหัวมากเลยไข้สูงปวดตามตัวมากๆอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนแล้วแล้วก็เริ่มขึ้นไส้อาเจียนนะครับนี่เลยนะครับอาการก็เหมือนกันหมดแหละนะครับอืมงั้นอันนี้ก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าไอ้โรคนี้คือยังไง ข่าวที่บราซิลมีคนเสียชีวิต2รายแรกของโลกไม่ทราบว่าอาการพาหะเป็นยังไงตอนนี้ก็รู้แล้วนะเล่าให้ฟังไปแล้วมันแสดงว่ามันต้องมีข่าวอะไรขึ้นมาอีกล่ะสิเนี่ยคือผมก็ไม่ได้ไปดูนะตอนนี้วุ่นวายอยู่กับการจัดของพวกนี้แล้วก็ต้องให้แน่ใจว่าเดี๋ยวพอเราย้ายเมืองแล้วทุกๆอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีเนื่องจากว่าบางทีมันเรื่องภาษีเรื่องการย้ายเมืองเรื่องระบบอะไรต่างๆมากมายที่ผมต้องนั่งทำพวกเนี้ยนะครับงั้นก็ ผมก็เลยยังไม่ค่อยได้ไปดูข่าวก็เลยต้องอาศัยแต่ละคนเนี่ยที่มาถามถ้ามัน
ถ้ามีคนสงสัยโรคนี้มากๆเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปมาแล้วกันว่า Oropouche มันหรือ Oropouche เนี่ยมันคืออะไรผมก็ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะอาจจะอ่านว่า Oropoche ก็ได้นะอืมขอบคุณของที่ส่งมาทาง TikTok ด้วยนะครับเป็นมะเร็งแล้วเป็นสะเก็ดเงินเข้าข้อหมอให้กินยากดภูมิคิดว่ายังไงก็ดีแล้วครับ อ๋อระบาดที่บราซิลก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แหละบราซิลคิวบาเปรูอะไรแถวๆเนี้ยนะครับมันจะอยู่ที่ใกล้ๆกันแล้วก็เวลามันจะระบาดก็ระบาดใกล้กันโรคบางโรคก็จะมีแถวๆนั้นน่ะเช่นโรคหนึ่งเชื้อราตัวหนึ่งชื่อว่า Paracoccidioides นะครับถ้าเป็นตัวโรคก็จะเรียกว่า Paracoccidioidomycosis ชื่อมันจะยาวๆนะครับแต่มันก็จะมาจากแถวนั้นน่ะนะนี่แหละบราซิลนะอาการเหมือนไข้เลือดออกมันก็เป็นตายได้ ดีไม่แน่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันยังคงระบาดอยู่เรื่อยๆแล้วคนสนใจเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูว่าเอ๊ะเราจะทำเป็นคลิปดีหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้คงไม่แน่ใจว่าจะทำคลิปอะไรแค่ไหนเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยโอ้โฮขนย้ายของแล้วคงจะไม่ได้ทำคลิปเท่าไรแล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะต้องมีการดึงเอาตัวเราต์เตอร์อินเทอร์เน็ตออกเพราะว่ามันต้องย้ายของไปพร้อมกันนะถ้าย้ายของไปพร้อมกันมันก็จะไม่มีอินเทอร์เน็ตอยู่วัน2วันอาจจะมีแค่มือถือเท่านั้นที่ใช้ได้นะครับ เคยไปลงนวดกดจุดที่เท้าใช้ไม้กดทีละที่เจ็บมากเลยเข็ดง่วงเดินแทบไม่ได้หลังจากนั้นไม่เคยตรวจอีกเลยนะไม่เคยนวดเท้าอีกเลยนะก็นั่นสิเนาะสำหรับผมนะผมมองว่าถ้าเราไปนวดอะทำไมเราต้องทรมานด้วยอะเราต้องการความสบายเราไม่ต้องการความเจ็บปวดนะครับแต่บางคนบอกเฮ้ยนวดเจ็บๆเดี๋ยวสักพักมันหายแล้วสบายแต่บางคนไม่เป็นอย่างงั้นสินวดเสร็จปุ๊บระบมกว่าเดิมปวดกว่าเดิมช้ำกว่าเดิมนะ ยิ่งถ้าเป็นคนไทยเนี่ยผมจะบอกเลยโดยเฉพาะถ้าเกิดกินยาละลายริ่มเลือดอยู่นะครับอย่าไปนวดเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดคุณนวดแล้วคุณแบบลงแรงหนักอย่างงั้นเนี่ยเลือดออกใต้กล้ามเนื้อนี่อันตรายกว่าเดิมอาจจะต้องมาผ่าตัดแล้วก็ผ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่รู้จะเหมือนเดิมหรือเปล่าเลยนะครับอืมปวดปัสสาวะอย่างรุนแรงแต่ติดขบวนเสด็จจำเป็นต้องอั้นอย่างน้อยต่ำๆ1ชั่วโมงทนอั้นแบบนี้มีอันตรายหรือไม่มีครับมี ตอนเจอต่างชาติต้องเช็กแฮนด์แถมมีมากอดชนแก้มอีกตกใจมากแก้มชนกันอ่าไม่ค่อยนะครับสำหรับผมไม่ค่อยชนแก้มแต่ก็กอดกันปกติแล้วก็ถ้าเป็นคนเอเชียที่โตที่อเมริกาก็กอดกันปกตินะอย่างเมื่อวานที่ผมไปก็เพื่อนผมที่เป็นพยาบาลผู้หญิงหมดเลยไม่มีผู้ชายสักคนมีข้าพเจ้าเนี่ยผู้ชายอยู่คนเดียวในกลุ่มนะครับก็ก็กอดกันปกตินะครับเพราะมันเป็นวัฒนธรรมของที่นี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องทางเพศเหมือนประเทศไทยอะซึ่งถ้าเป็นประเทศไทยผมก็ไม่กอดกับเพื่อนหรอกเนาะ มันดูประหลาดใช่ไหมครับอืมหรือถ้าเราจะตรวจคนไข้เราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนเสมอ ถ้าเป็นคนไข้อ่าที่ไทยนะต่อให้เป็นผู้ชายผมก็ขออนุญาตอยู่ดีส่วนใหญ่แล้วนะครับแต่ที่อเมริกามันไม่ค่อยขนาดนั้นไม่ค่อยซีเรียสขนาดนั้น ปลูกถ่ายอวัยวะที่เขานิยามเป็นออโตกราฟแอลโลกราฟซีโนกราฟร่างกายคนรับมีโอกาสและอาการต่อต้านแบบเดียวกันหรือเปล่ามีการดูแลรักษาเหมือนกันไหมอ๋ออันนี้ต้องมาเข้าใจก่อนเลยว่าออโตกราฟแอลโลกราฟและซีโนกราฟคืออะไรดีเรื่องพวกเนี้ยถ้าเรื่องปลูกถ่ายอวัยวะถ้าถามมาเลยข้าพเจ้าเนี่ยบอกได้เลยว่ามั่นใจว่าตัวเองอะเก่งพอสมควรเอางี้แล้วกันไม่ใช่เก่งที่สุดในโลกไม่ใช่เก่งที่สุดในประเทศ ไม่ได้เก่งที่สุดในทุกๆคนแต่ก็เก่งพอสมควรแล้วกันแล้วถ้าเกิดใครที่ไม่เคยรู้เรื่องการปูถ่ายอวัยวะมาไม่มีทางที่จะมีความรู้เท่าผมได้100%นต์นะครับออโตเนี่ยแปลว่าตัวเองออโตกราฟก็คือเป็นกราฟที่เอามาจากตัวเองคือเอาอวัยวะตัวเองมาใช้เช่นคุณทำ Skin Graft นะครับคือหนังของตัวเองเวลาโดนไฟไหม้แล้วเกิดสมมุติมือตรงนี้มันโดนไฟลวกเยอะไปหรือหน้าโดนไฟลวกเงี้ยหนังมันหายไปนะครับ เราสามารถตัดเอาหนังบริเวณอื่นมาแปะตรงนี้ได้นะครับโดยที่เราไม่ได้ตัดหนังมาทั้งยวงนะเราตัดเฉพาะบนผิวของมันมาไม่งั้นบางคนบอกอ้าวหนังตรงนี้มันเสียตัดที่อื่นมาแปะแล้วไอ้ที่อื่นมันไม่เป็นเหรอมันไม่ใช่เราตัดมาทั้งยวงครับเราตัดมาเฉพาะผิวปุ๊บมันก็เหมือนตรงนั้นน่ะเป็นแผลถลอกซึ่งมันหายได้เองแต่ไอ้แผลที่มันไฟไหม้เนี่ยมันลึกกว่านั้นดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเอาหนังที่อื่นมาแปะอันเนี้ยเรียกว่าเป็น Autograft นะครับ Autograft เนื่องจากมันมาจากตัวเอง ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ยากดภูมิต้านทานเพราะมันก็คือเซลล์ของเราเองดังนั้นร่างกายของเราเนี่ยจะไม่ต่อต้านนะครับจะไม่ต่อต้าน Allograft Allo แปลว่าคนอื่นแปลว่าเราเอาอวัยวะของคนอื่นมาใส่ซึ่ง
ถ้าเราเอาอวัยวะคนอื่นมาใส่เนื่องจากว่าเขาไม่ใช่เรานะครับเซลล์ไม่เหมือนกันดังนั้นร่างกายของเราก็จะต่อต้านอวัยวะเหล่านั้นทำให้เราต้องกินยากดภูมิต้านทานนะครับแต่มันอาจจะมีคำหนึ่งที่ทำให้คนงงเข้าไปใหญ่ก็คือบางคนบอกว่าเฮ้ยเราจะปลูกถ่ายไตเนี่ยแต่หาคนบริจาคไตที่เข้ากับเราไม่ได้เลยปลูกถ่ายไขกระดูกหาคนที่ไขกระดูกเข้ากับเราไม่ได้เลยนะครับเคยได้ยินใช่ไหมครับบางคนถ้าดูหนังเยอะๆเนี่ยเคยได้ยินแน่นอนแบบโอ้โฮหาคนบริจาคไตเข้ากันไม่ได้ไอ้คำว่าเข้ากันได้เนี่ย ไม่ใช่100%มันจะมีอยู่กรณีเดียวมี2กรณีเนี่ยแหละที่มันสามารถเข้ากันได้100%ก็คือ1เอามาจากตัวเองซึ่งในกรณีอวัยวะเนี่ยไม่ได้เพราะว่าถ้าปอดเราเสียเราจะเอาปอดใครมาเปลี่ยนเอาปอดตัวเองมาเปลี่ยนมันก็คือปอดที่เสียแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ถูกไหมก็ต้องเอาปอดคนอื่นมาเปลี่ยนมีกรณีเดียวเลยที่ร่างกายเราจะไม่ตอบโต้ต่อต้านอวัยวะนั้นก็คือมันจะต้องมาจากฝาแฝดไข่ใบเดียวกันหมายความว่าไอ้คนนั้นน่ะเหมือนกับเราทุกประการเลยเซลล์ทุกอย่างเหมือนกันนะครับแล้วเราปลูกถ่ายมา ไอ้เนี่ยแหละที่จะไม่ต่อต้านแล้วเราไม่ต้องกินยากดภูมิต้านทานแต่มันก็มีกรณีพิเศษเหมือนกันที่อาจจะต้องกินยากดภูมิต้านทานนิดหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าในกรณีอื่นๆแล้วเนี่ยมันจำเป็นจะต้องกินยากดภูมิต้านทานต่อให้คุณหาไตหรือไขกระดูกที่มันเข้ากับคุณได้ก็ตามเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาตรวจว่าเข้ากันได้นั้นเขาตรวจแค่บางชนิดที่เราเรียกว่า Major Histocompatibility Complex หรือ MHC นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักที่จะบอกว่าอวัยวะของคน2คนมันเข้ากันได้หรือไม่นะครับต่อให้ทุกอย่าง MSC เนี่ยมันมีหลายตัวนะครับที่เราตรวจกันหลักๆมี6ตัวแล้วถ้าต่อให้6ตัวเนี่ยเหมือนกันเปี๊ยบเลยเข้ากันได้มันยังมีคำว่า minor histocompatibility complex อีก minor นี่เราไม่ได้ตรวจนะครับแต่ทำไมเราไม่ตรวจก็เพราะว่ามันไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต่อต้านอวัยวะนั้นตรวจไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับเราจึงไม่ตรวจ นั่นก็แปลว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะต่อต้านอวัยวะนั้นอยู่ดีต่อให้คุณเจออวัยวะที่มันเข้ากับคุณได้แบบเป๊ะนะครับนอกเหนือไปจากฝาแฝดไข่ใบเดียวกันเท่านั้นเองอันนี้คือกรณีของ Allograft แล้วยังไงคุณก็ต้องกินยากดภูมินะครับส่วน Xenograft Xeno เนี่ยคือการเอาสายพันธุ์อื่นมาปลูกให้เราเช่นเอาไตหมูมาปลูกให้เรานะอ้อผมอยากจะอัปเดตคนให้ทุกคนรู้ก่อนนะครับ ผมเคยพูดเรื่องการปลูกถ่ายหัวใจหมูใช่ไหมการปลูกถ่ายไตหมูไปให้คนน่ะคนคนนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับที่ Mass General เขายังไม่ออกมาบอกว่าเป็นอะไรนะครับมีคนบอกว่าเอ๊ะอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นไตหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่นะครับมันน่าจะเกี่ยวข้องกันนี่แหละแต่ว่ายังไม่ตีพิมพ์ออกมาดังนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภายในลึกๆเขามีปัญหาอะไรอยู่นะครับมันน่าจะมีอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ มีอาการเหมือนหัวใจมันสะดุดรู้สึกเหมือนหน่วงมีอาการไอแห้งออกมาทันทีแบบนี้มีโอกาสเสี่ยงต่อหัวใจหรือเปล่ามีประวัติโรคหัวใจถ้าหัวใจมันสะดุดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะนี่เราเรียกว่าPVC หรือ PAC ซึ่ง2อันเนี้ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับลองไปดูในนั้นก็ได้ส่วนใหญ่มันจะแบบอยู่ๆเหมือนเอ๊ะหัวใจเราเต้นมันตุบๆอยู่ดีๆแล้วมันมีตุบแปลกๆขึ้นมา1อัน2อันอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นกรณีแบบนั้นนะ ส่วนไอแห้งเนี่ยบางคนก็มีความเกี่ยวข้องกับหัวใจได้บ้างในตอนที่มีอาการแต่ถ้าไม่มีอาการบางทีก็ไม่ไอนะครับถ้าเราไม่แน่ใจบางทีเราก็ไปตรวจให้มันแน่ใจจะดีกว่านะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกนี้นะผมบอกได้เลยว่าตรวจก็ไม่เจออะไรหรอกครับนะมักจะไม่เป็นอะไรแต่ว่าแน่นอนว่าอาจจะต้องซักประวัติอะไรที่มันมากกว่านี้นะครับเช่นว่าเป็นมานานแค่ไหนเป็นเมื่อไหร่ความรุนแรงและความนานของอาการที่เป็นเนี่ยมันนานกี่นาทีแล้วเวลามันหายสนิทไหมมีอะไรเป็นตัวกระตุ้นหรือเปล่าเช่นเรานอนไม่พอไหมเราดื่มกาแฟหรือเปล่าเรากำลังมีประจำเดือนเราเครียดอยู่หรือเปล่าหรือว่าเรากำลังเจ็บป่วยอะไรไหมก่อนหน้านั้นเรามีการเจ็บป่วยอะไรมาก่อนยาที่เรากินอยู่มันมีอะไรบ้างเราแพ้ยาตัวไหนบ้างมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างแล้วเราไปเจอสิ่งแวดล้อมแบบไหนการกินเหล้าเรากินหรือเปล่าบุหรี่เราสูบไหมการใช้บุหรี่ไฟฟ้าเราใช้หรือเปล่าเราเจอเพื่อนแบบไหนเราเปลี่ยนการทำงานที่ทำหรือเปล่าเราเจอสิ่งแวดล้อมอะไรที่มันแปลกไปกว่าเดิมหรือเปล่าโอ้โฮแต่ต้องถามขนาดเนี้ยนะครับ เราถึงจะรู้รายละเอียดที่มันเกี่ยวข้องกับอันนี้มากที่สุด นอกจากนี้เราจะต้องถามเรื่องอาการที่เกี่ยวข้องเช่นอาการไอแห้งนะครับไอแห้งเป็นตอนนั้นอย่างเดียวหรือตอนอื่นมันก็เป็นแล้วมันจะไอแห้งอย่างเดียวหรือมีอาการหายใจหอบเหนื่อยมีเป็นโรคหอบหืดหรือเปล่านะครับหายใจมีเสียงวีดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความเกี่ยวข้องกับหลายๆอย่างที่เราต้องดูหรือบางคนอาจจะมีบางอย่างซึ่งเจ้าตัวไม่สังเกตแต่ไปตรวจร่างกายแล้วเจออันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับดังนั้น อันเนี้ยต้องลองไปตรวจดูก่อน ถ้าถาม
แบบมีแค่อาการงี้เป๊ะๆเลยนะส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นจากการที่มีหัวใจเต้นผิดปกติชนิด PAC PVC ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วลองไปเปิดดูก็ได้ว่ามันตรงกับตัวเองหรือเปล่านะครับอืมขอบคุณพี่เล็กแล้วก็คุณชนนะครับที่สนับสนุนมานะครับ พ่ออายุ88ปีติดเชื้อในปอดนอนโรงพยาบาล15วันเสมหะเยอะตลอดรับลา2รอบดื้อยาทำยังไงดียาแรงพ่อจะไวถึงแค่ไหนเอ่อถ้าให้ผมตอบจริงนะ88เนี่ยแล้วมีอาการติดเชื้อในปอดขนาดหนักแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับเหตุผลเพราะว่ามันอาจจะไม่หายและต่อให้หายก็อาจจะเป็นซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าอายุขนาดนี้ส่วนใหญ่ถ้าผมเดานะก่อนหน้านั้นน่ะไม่ได้แข็งแรงมากเท่าไร หรือบางคนจะบอกว่าเอ้ยไม่เคยเจ็บป่วยอะไรมาก่อนแต่การไม่เจ็บป่วยอะไรมาก่อนเดินเหินได้ปกติมันไม่ได้แปลว่าข้างในเขาจะแข็งแรงนะครับยกเว้นกรณีเดียวคือเฮ้ยพ่อเราเนี่ยปกติมาตลอดเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยพ่อเราออกกำลังกายวิ่งทุกเช้าวันละ10กิโลทุกเช้าตอนเย็นยกเวตไอ้อย่างงี้นี่แหละต่อให้คุณอายุ88 90 100ถ้าคุณทำอย่างงี้ได้ทุกวันเนี่ยนะมันก็มีโอกาสที่คุณป่วยแล้วคุณจะกลับมาได้เหมือนเดิม นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่แบบกรณีแบบนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะกลับมาได้แล้วเป็นเหมือนเดิมเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยส่วนยาเนี่ยที่บอกว่ายาแรงมันไม่แรงหรอกครับมันเป็นยาที่ครอบคลุมเชื้อตัวนั้นหรือไม่ครอบคลุมเท่านั้นในทางการแพทย์เราไม่มีคำว่ายาแรงหรือไม่แรงยาแรงไม่ได้แปลว่าคุณใช้แล้วคุณจะหายแล้วก็ไม่ได้แปลว่าคุณใช้แล้วคุณจะทนไม่ไหวมันมีแค่ยานั้นได้ผลกับไม่ได้ผลแค่นั้นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องลองดูว่าเชื้อในปอดมันจะตอบสนองแค่ไหน ถ้ามันตอบสนองดีนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องให้เขาเอาเสมหะออกมาให้ได้ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเสมหะมันค้างอยู่ข้างในเรื่อยๆเดี๋ยวเชื้อในโรงพยาบาลก็จะติดเข้าไปที่เดิมก็จะป่วยหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องลองดูนะครับว่ามีอาการแค่ไหนนะครับแต่ถ้าถามผมนะอันเนี้ยไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีนะเราอาจจะต้องเตรียมทำใจไว้เผื่อไว้บ้างนะครับผมรู้ว่าคุณไม่อยากจะได้ยินคำนี้จากหมอคนไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่ได้อยากจะมาบอกให้มันฟังดูไม่ดีอะแต่ผมอยากจะให้คุณเห็นความจริงในฐานะที่เป็นมุมมองเดียวกับหมอเวลาเขามองเคสแบบเนี้ยเขาจะต้องทำยังไงนะครับ ไม่ได้แปลว่าเจอแบบนี้แล้วผมจะไม่สู้นะบางทีเนี่ยถ้าผมดูคนไข้แล้วคนไข้บอกว่าหมอสู้เลย100%ข้าพเจ้าทำทุกอย่างดีผมสู้แต่สู้หมายความว่าคุณต้องสู้ไปพร้อมกับผมนะห้ามท้อนะกายภาพห้ามบ่นนะกายภาพในโรงพยาบาลถ้านักกายภาพบำบัดเขามาทำไม่ได้ก็ให้เขาสอนคุณทำแล้วคุณก็ต้องทำด้วยตัวเองช่วยพ่อคุณอะไรอย่างเงี้ยมีการขยับแข้งขยับขาในทางที่ขยับได้นะครับ แล้วอย่าถ้าใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ก็ต้องอย่าให้ดึงท่อช่วยหายใจออกถ้าเขาจำเป็นต้องมัดไว้มันก็ต้องมัดไว้เพราะไม่ฉะนั้นถ้าเขาดึงปุ๊บอาจจะเสียชีวิตตอนที่ดึงออกเลยก็ได้นะครับตรงนี้มันอยู่ที่การคุยหลายๆอย่างว่าโรคมันหนักแค่ไหนมีภาวะแทรกซ้อนแบบไหนอยู่แล้วบ้างแล้วก็ร่างกายเดิมแข็งแรงแค่ไหนถ้าร่างกายเดิมไม่ค่อยแข็งแรงอันเนี้ยจะต่อให้หายดีก็จะอ่อนแอกว่าก่อนที่จะป่วยเสียอีกนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับกินนมวัวไม่เคยเป็นสิวตอนนี้กินแล้วสิวขึ้นอืม เป็นเพราะภูมิตกไหมไม่ใช่ครับมันเป็นของมันเองนี่แหละฮอร์โมนเราเปลี่ยนแปลงนะครับมันก็จะมีแบบนั้นได้ออกกำลังกายหนักหรือขนาดไหนจะมีสัญญาณอะไรเตือนว่าจะเกิด rhabdomyolysis ได้อืหนักขนาดไหนหนักขนาดที่ว่าเสร็จปุ๊บแล้วคุณปวดเมื่อยมากๆเลยเนี่ยแหละนะครับปวดเมื่อยแบบปวดข้ามวันข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนจะรู้สึกตัวร้อนนะตัวร้อนแล้วพอผ่านไปสักพักบางคนคลื่นไส้อาเจียนอันนี้สัญญาณหลักแล้ว ถ้าคุณออกกำลังกายจนกระทั่งคุณมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารอันนั้นแปลว่าแย่แล้วนะครับคุณต้องไปรักษาแล้วคุณอย่าอยู่ที่บ้านกินน้ำอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับแต่สมัยก่อนก็มีคนรอดนะสมัยก่อนมันเคยมีคนแบบว่าไปฝึกทหารเยอะๆใช่ไหมสมัยนู่นรุ่นพ่อผมอย่างเงี้ยนะครับแล้วโดนให้ออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยคุณรู้เปล่าว่าคนพวกเนี้ยเขาฉี่ออกมาเป็นเลือดเลย แต่ไม่ใช่เลือดสดๆนะมันคือน้ำสีแดงที่เกิดจากกล้ามเนื้อสลายกล้ามเนื้อสลายแล้วมันจะกลายไปเป็นโมเลกุลอันหนึ่งเราเรียกว่า Myoglobin มันทำให้ฉี่ของเราเนี่ยออกมาสีแดงๆนะครับในคนสมัยก่อนเขาจะบอกว่าโอ้โฮนี่ออกกำลังกายจนเอ่อฉี่ออกมาเป็นเลือดเลยคือไอ้เนี่ยแหละเกิดจากภาวะกล้ามเนื้อของเขาสลายเรียบร้อยแล้วแต่เขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลเขาก็นอนพักกินน้ำเยอะๆแล้วเขาก็รอดมันมีคนรอดมาเหมือนกันแล้วมันก็มีคนไม่รอดเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นแล้วเฮ้ย อย่าคิดว่าข้าพเจ้าเจ๋งเดี๋ยวจะรอดเหมือนคนทั่วไปเพราะว่าเราไม่เคยป่วยมาก่อนถ้ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนคุณไปหาหมอดีกว่าครับอย่าอยู่บ้านนะครับ
ยินดีต้อนรับคุณ Millen เข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับวันนี้เราตอบคำถามเฉพาะเมมเบอร์นะอืมเล่นเวตบ่อยๆเคยยกแบบ Clean and Jerk ไหมเล่นๆไหมครับไม่เคยครับจริงๆก็เคยนะแต่ไม่มีบาร์คือเอามือเปล่ายกบาร์ที่เราสมมุติขึ้นมาในหัวนี่ผมสมมุติว่าผมกำลังยกน้ำหนัก20ตันอยู่ข้างนี้ก็ยกได้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะแต่ว่าเอาจริงไม่เคยยกนะครับไม่อยากบาดเจ็บโดยใช่เหตุนะครับ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษพอเจอข้อสอบภาษาที่ได้แปลมางงนั่นเป็นแบบนั้นเลยนะครับทิ้งน้ำหอมไว้ให้เขาสักขวดด้วยไหมครับไม่ได้ทิ้งนะครับเอากลับหมดแน่นอนนะผมมีน้ำหอมซ้ำอยู่2-3ขวดที่ผมเอามาไว้ที่นี่แต่ผมก็เอากลับเหมือนกันนะครับไม่ทิ้งไว้ให้ใครหรอกน้ำหอมมันหอมทิ้งไว้อย่างเดียวแอลกอฮอล์ล้างมือนะนี่ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยอันเนี้ยนะแอลกอฮอล์อาจจะทิ้งไว้อีกอันหนึ่งคือไอ้อันนี้นะครับนี่อันนี้เป็นน้ำหอมของที่เอามาทำแปะไว้ในห้องมันหอมมากเลยครับตัวนี้ถ้าใครได้ไปก็โชคดีนะครับแพงด้วยแต่ว่าผมได้มาจากเมืองไทยนะครับอ่าก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับการกินจุลินทรีย์ช่วยเรื่องโรคติดเชื้อยุคใหม่ๆนี้หรือเปล่าอืมไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับมันช่วยได้เฉพาะในทางการเกิดการท้องเสียในบางคนเท่านั้นแต่ไม่ได้สามารถช่วยได้ทุกโรคนะครับ ความดันโรคหลอดเลือดปอดในปอดสูงสามารถหายได้หรือเปล่าหายได้ด้วยวิธีเดียวคือการปลูกถ่ายปอดใหม่ครับซึ่งถ้าเป็นคนไข้ที่ไทยเนี่ยคงจะยากเพราะว่าการปลูกถ่ายปอดที่ประเทศไทยเนี่ยมันไม่ค่อยทำกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือยาที่ใช้รักษาความดันปอดสูงความดันเลือดในปอดสูงเนี่ยที่เมืองไทยยาที่ดีที่สุดอะไม่มีนะครับมีแต่ยาที่ดีรองลงมาแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นที่น่าเศร้าของคนไทยเป็นอย่างมากว่าไม่มีการรักษาแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าอยากได้การรักษาด้วยยาที่ดีที่สุดก็ต้องมาอเมริกาหรือประเทศอื่นที่เขามีที่สำคัญยาพวกเนี้ยมันคือยาที่ต้องหยดเข้าเส้นเลือดดำตลอดเวลา 24 ชั่วโมงตลอดชีวิตหมายความว่าอะไรล่ะหมายความว่าไอ้เครื่องที่หยดเข้าไปในเส้นเลือดดำเนี่ยมันต้องเป็นเครื่องที่คุณใช้เป็นด้วยถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาคุณต้องทำอะไรกับเครื่องนั้นเป็นแล้วคุณต้องมีโรงพยาบาลที่ดูแลเครื่องพวกนี้เป็นเอาไปให้โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ในการแก้ไขนะครับคุณคิดดูถ้ามีไอ้เครื่องนี้อยู่ที่ประเทศไทยคุณดูแลไม่เป็นเครื่องเสียแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมยาพวกเนี้ยมันมีฤทธิ์เป็นนาทีเป็นวินาทีหมายความว่าถ้าเกิดยามันหยุดทำงานปุ๊บแล้วเนี่ยคุณเครื่องเสียคนไข้ของคุณอาจจะตายในเวลาเป็นนาทีนะครับคุณคิดว่านาทีเนี่ยคุณไปถึงโรงพยาบาลได้หรือเปล่ามักจะไม่ได้นะครับมักจะไม่ได้เลยเพราะว่าโรงพยาบาลที่ไทยไกล นะครับรถก็ติดรถพยาบาลไปก็ยังไม่มีใครเปิดทางให้รถพยาบาลขับไปก็เป็นชั่วโมงกว่าจะถึงตายไปก่อนเลยนะครับนี่แหละคือความน่ากลัวของไอ้ยาพวกนี้เนี่ยแหละเพราะมันต้องคนที่รู้จริงๆอะแล้วถ้าไปถึงโรงพยาบาลต่อให้คุณไปถึงโรงพยาบาลประเทศไทยที่ใกล้ที่สุดเขาไม่เคยรู้จักไอ้เครื่องนี้มาก่อนเขาทำอะไรคุณไม่ได้แล้วผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญไอ้เครื่องนี้ด้วยถ้าคุณเอามาให้ผมดูผมก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะมันต้องเป็นหมอที่เขาดูแลไอ้เครื่องนี้โดยเฉพาะถึงจะเข้าใจว่าทำยังไงนะครับ เนี่ยมันยากตรงนี้แหละ แล้วก็ถ้าเกิดใครมารักษาที่ต่างประเทศหมายความว่าคุณต้องอยู่ต่างประเทศไปตลอดชีวิตคุณกลับประเทศไทยไม่ได้ เพราะถ้าคุณคิดดูไอ้เครื่องนี้มีปัญหาบนเครื่องบินคุณทำอะไรทำอะไรไม่ได้นะตายแน่นอนต่อให้มีหมอบนเครื่องบินก็ตายแน่นอนแน่นอนคือ100%ด้วยนะครับคุณเอาเครื่องนี้กลับประเทศไทยไปก็ไม่มีใครดูแลเครื่องนี้ให้คุณได้เหมือนกันก็ตายแน่นอนเหมือนกันดังนั้นถ้าจะใช้ยากลุ่มเนี้ยคุณต้องอยู่ต่างประเทศเท่านั้นนะครับดีรองลงมาคือยาแบบเนี้ยเหมือนกันแต่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังตรงหน้าท้องซึ่งประเทศไทยก็ไม่มีนะครับ เออคือยาพวกเนี้ยมันบอกเลยว่ามีผลข้างเคียงเยอะการใช้มันยากแล้วประเทศไทยมันก็ไม่มีมันก็เลยทำให้แบบผมก็สงสารคนไข้กลุ่มนี้นะเพราะตอนที่ผมอยู่ประเทศไทยเรื่องโรคความดันเลือดในปอดสูงเนี่ยผมก็เรียนแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้อะนะครับบอกไปก่อนเลยนะดังนั้นที่ประเทศไทยถ้าเกยใครเจอแบบเนี้ยทำได้อย่างเดียวก็คือไปรักษากับหมอโรคปอดที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแพทย์เท่านั้นโรงพยาบาลอื่นๆไม่ได้นะครับ แล้วบางอย่างมันต้องไปเอายาบางตัวมาจากต่างประเทศเช่นยาพ่นเนี่ยเมืองไทยมียาพ่นที่ลดความดันในปอดแต่ว่ายาพ่นเนี่ยต้องพ่นวันละ6ครั้งถึง9ครั้ง9ครั้งเลยนะทั้งวันนะอาแล้วมันต้องใช้เครื่องพิเศษด้วยไม่ใช่เครื่องพ่นยาธรรมดาก็ทำได้นะครับคนเป็นมะเร็งสามารถบริจาคอวัยวะได้หรือเปล่าถ้าบริจาคให้คนอื่นเนี่ยไม่ได้นะครับ
อืมนี่แหละอันนี้ของกรณีคุณแฟนอายุ33เนี่ยเป็นความดันเลือดในปอดสูงมันจะไม่หายครับบอกไว้ก่อนเลยนะยกเว้นถ้าเกิดแฟนคุณโชคดีรักษาแล้วก็ที่ไทยเขาสามารถเปลี่ยนปอดให้ได้อันนั้นคือเป็นวิธีเดียวเลยครับวิธีเดียวที่จะทำให้หายได้นะแต่ว่าการปลูกถ่ายปอดในคนที่เป็นความดันปอดสูงเนี่ยมันยากผลกระทบแล้วผลแทรกซ้อนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่าทุกรายจะสำเร็จนะครับ เนื่องจากมันเป็นการปลูกถ่ายปอดที่ยากกว่าปกติในประเทศไทยที่ไม่ค่อยปลูกถ่ายปอดกันอีกด้วยนะครับมันเลยความยากเป็นคูณหลายๆเท่าเลยนะครับบางคนอาจจะเสียชีวิตในขณะที่ผ่าตัดทันทีบางคนเสียชีวิตในเวลาถัดมาบางคนอาจจะมีไตวายแล้วก็ต้องล้างไตตลอดชีวิตก็เจอมาแล้วที่อเมริกาเคสอย่างงี้ก็ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายเลยด้วยซ้ำไปนะดังนั้นอันนี้ต้องคงไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันนะครับแต่เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับถ้าถามผมตอนเนี้ยก็แนะนำว่า ไปโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยรักษากับอาจารย์แพทย์ที่จบมาจากต่างประเทศจะดีที่สุดนะครับอืมมี Carmacromate ทิ้งไว้1ขวดเนาะช่วงนี้ผมออกกำลังกายอะไรบ้างก็เวตอย่างเดียวนะครับเรตภาษีแต่ละเมืองที่อเมริกาไม่เท่ากันถูกต้องครับกินข้าวกับคนไม่ใช้ช้อนกลางหรือน้ำลายกระเด็นในอาหารเราจะมีสิทธิ์ติดโรคอะไรบ้างไวรัสตับ H. pylori ไหมครับมีโอกาสติดพวกนั้นได้นะครับ EBV Epstein-Barr virus ก็สามารถติดได้นะครับไวรัสตับอักเสบพวกที่คุณถามมาก็ได้ไวรัสตับอักเสบ A ไวรัสตับอักเสบ E อย่างเงี้ยก็สามารถติดได้ทางน้ำลายนะครับ H. pylori เนี่ยรู้หรือเปล่าว่ามันทำให้คุณเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะได้ด้วยนะครับต่อให้คุณรักษาแล้วความเสี่ยงมันก็ยังอยู่นะครับอามีโรคอะไรที่เกิดเฉพาะในแถวบ้านเราไหม เอ่อน่าจะพวกชิกุนกุนย่ามั้งครับที่อยู่ภาคใต้เนี่ยประเทศอื่นผมยังไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไรนะครับเด็งกี่เนี่ยประเทศอื่นก็ไม่ค่อยจะมีแต่แถวๆบ้านเรานี่แหละนะครับมาลาเรียอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็มาลาเรียประเทศอื่นบางทีมันก็มีเหมือนกันบ้านใช้ช้อนกลางตลอดบ้านเพื่อนไม่ใช้กันเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนบางคนก็ไม่ใช้ผมก็ขี้เกียจใช้เหมือนกันบางทีนะครับขอบคุณพี่เล็กนะครับที่สนับสนุนมานะครับเลือดออกใต้กล้ามเนื้อหลังนวดจะเป็นเขียวช้ำทันทีหรือเปล่ามันอาจจะไม่เขียวช้ำแต่มันจะบวมแล้วมันจะเจ็บนะครับอืม เลือดออกใต้ชั้นกล้ามเนื้ออันตรายอย่างไรเป็นแล้วแก้ไขเบื้องต้นอย่างไรประคบน้ำแข็งคือถ้าเป็นคือตอนแรกมันเจ็บก่อนเลยเจ็บมากกว่าปกตินะครับหลังจากนั้นพอมันเลือดออกไปเรื่อยๆมันก็เริ่มบวมมากขึ้นพอบวมมากขึ้นเนี่ยเลือดมันไม่มีทางระบายเนี่ยมันก็จะไปกดเส้นเลือดข้างในทำให้อวัยวะตรงนั้นน่ะขาดเลือดถ้าขาดเลือดนานๆก็ตายไปเลยครับไอ้บริเวณนั้นเสียไปเลยนะครับแล้วก็แก้ไม่ได้ด้วยนะครับถ้าเป็นเนี่ยก็ตอนแรกก็คือจะต้องกดไว้เลยกดแน่นๆเอาน้ำแข็งแปะไว้เลยซึ่งแปะนานเท่าไรก็ไม่รู้นะ ถ้าแปะแล้วผ่านไปชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วมันหนักข้อขึ้นมันเป็นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ต้องไปโรงพยาบาลเพราะวิธีการรักษาคือต้องทำการรักษาที่เรียกว่า fasciotomy หมายความว่าอะไรกรีดผิวหนังให้มันแหวะออกอย่างงี้เลยแหวะออกเพื่ออะไรเพื่อให้ระบายความดันที่อยู่ข้างในเพราะถ้าความดันมันเยอะมันจะกดเส้นเลือดทำให้ตรงนั้นน่ะขาดเลือดการแหวะออกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ของดีนะคือเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณกินยาละลายริ่มเลือดอยู่คุณแหวะออกอย่างงี้เกิดอะไรขึ้นครับ คุณเลือดออกตลอดเวลาอืมเลือดออกตลอดเวลาแล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ เพราะยังไงคุณก็ต้องกินยาละลายริ่มเลือดอยู่ดีใช่ไหมถ้าไม่กินคุณก็เกิดริ่มเลือดสักที่หนึ่งในร่างกายคุณก็แย่อยู่ดีดังนั้นเนี่ยทางที่ดีเนี่ยอย่าไปทำให้มันเกิดตั้งแต่แรกดีกว่านะครับมันมีกรณีคนแบบนี้เหมือนกันที่ผมเจอแล้วแบบไม่รู้จะทำยังไงดีก็คือคนที่มีการต้องกินยาละลายริ่มเลือดเพราะว่ามีพันธุกรรมผิดปกติแล้วเกิดริ่มเลือดขึ้นในร่างกายแล้วไปรถชนมาต้องผ่าตัดนะครับ ในตอนนั้นน่ะเราก็ไม่สนใจแล้วโอเคมันกำลังเสียเลือดเราก็ต้องหยุดยาไปก่อนเราก็ต้องให้ยาอย่างอื่นเข้าไปเสริมเพื่อที่จะให้มันมีการแข็งตัวของเลือดนะครับแล้วพอให้ไปแบบนั้นเสร็จปุ๊บก็จะซวยเพราะว่าบางทีก็เกิดริ่มเลือดขึ้นมาสักที่หนึ่งในร่างกายนะครับซึ่งเราทำอะไรไม่ได้นะครับอาจจะต้องไปใส่ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า IVC filter นะครับซึ่งเป็นฟิลเตอร์ที่ใหญ่ใส่ไว้ในเส้นเลือดดำใหญ่ที่ท้องนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ริ่มเลือดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่มันเกิดในขาแล้วมันจะลอยขึ้นมาตรงเส้นเลือดในท้องแล้วก็ไปอุดตันที่ปอดนะครับอันนี้คือถ้าอุดตันที่ปอดก็บ๊ายบายไปเลยนะครับบางคนอาจจะรอดบางคนอาจจะไม่รอดนะครับเราก็ต้องแก้ไขภาวะนี้ถ้าถามว่าไอ้ริ่มเลือดนี้มันเกิดที่อื่นได้ไหมที่ไม่ใช่ตรงเส้นเลือดที่ท้องอะได้เกิดในหัวก็ได้เกิดในแขนก็ได้เกิดในช่องอวัยวะช่องท้องที่อื่นก็ได้ดังนั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงอยู่ดีดังนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้รักษายากมากนะครับอย่าไปเป็นตั้งแต่แรกจะดีที่สุดนะครับ
อืม Clinic Rehab มาได้ตรวจท่าทางพบว่า anterior posterior imbalance shoulder เราจะแก้ไขยังไงได้บ้างถ้าไป Clinic Rehab มาเขาน่าจะสอนเรานะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคำว่า anterior posterior imbalance shoulder มันแปลว่าอะไรคือทั้งข้างหน้าข้างหลังของไหล่มันมีความแข็งแรงไม่เท่ากันอย่างงั้นหรือเปล่านะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยไหล่หลังมักจะไม่ค่อยแข็งแรงนะมันใช้ไหล่หน้าเยอะกว่าตรงเนี้ยนะครับในการยกก็ใช้ไหล่หน้านะครับยกไปข้างๆก็ใช้ไหล่ข้างไหล่ด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยมีใครออกกำลังกายกันเท่าไรคุณอาจจะต้องลองไปใช้ท่าออกกำลังกายของพวกไหล่หลังเยอะๆเช่นการทำแบบเนี้ยนะครับแล้วยกมือขึ้นไปข้างบน นะครับโดยให้มือของเราด้านหลังเนี่ยแตะอยู่กับกำแพงตลอดเวลานะครับถ้าทำคล่องแล้วก็ถือเวตด้วยมันจะได้ใช้แรงเยอะหน่อยนะครับการใช้เครื่องมาชีนที่เป็น Face Pull นะครับคือมันมีคล้ายๆโซ่ยื่นออกมาใช่ไหมเราจับโซ่อย่างเงี้ยแล้วดึงเข้าหาหน้าเราเพื่อให้ไหล่ของเราเนี่ยทำงานไปข้างหลังมันจะได้เกร็งด้านหลังอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับแล้วก็การออกกำลังกายไหล่หลังอีกอันหนึ่งเหมือนกันก็คือflies นะครับที่ reverse fly นะครับเครื่องนั้นถ้าไม่เคยทำก็ลองกูเกิลดูว่าการออกกำลังกาย posterior deltoid หรือไหล่หลังเนี่ยเขาทำกันยังไงแล้วลองไปทำแบบนั้นดูนะครับปี 2020 ฉีดวัคซีน Astra 2เข็มหลังจากนั้นไป10นาทีเกิดอาการใจสั่นพยาบาลให้นอนพักไม่เป็นไรครับสามารถนอนพักได้นะครับการทำ gingival graft ในคนที่เหงือกร่นอันนี้ก็ทำได้นะครับทิชชูของตัวเองนี่แหละครับดังนั้นไอ้พวกนี้คือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยากดภูมิแต่อย่างใดเนื่องจากว่ามันเป็นเหงือกตัวเองนะครับ วัดความดันได้150 100 BP 150ต่อครั้งเกิดจากอะไรได้ มันก็เกิดจากการตอบสนองของเราต่อสิ่งกระตุ้นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับบางคนเจ็บมากบางคนตกใจมากก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะที่ผมเจอนะมักจะเกิดจากการตกใจมากๆนะครับจากอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะคนที่ไปได้ยินมาว่าฉีดแล้วมันจะไม่ดีอย่างนั้นฉีดแล้วไม่ดีอย่างงี้พอตัวเองไปฉีดมาบ้างมันก็จะแบบเฮ้ยเขาเคยมีคน psycho เราเข้ามาในหัวเราเรื่อยๆบางทีเกิดอาการขึ้นมาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เคยฟังใครมาก่อนเรารู้สึกดีกับการที่อยากฉีดเราอยากจะฉีดแล้วมันเกิดขึ้นมาจริงๆไอ้อย่างเงี้ยแปลว่าบางคนอาจมีการกระตุ้นจากสารที่อยู่ข้างในทำให้เราเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับอืม Rosie ยังแพ็กกระเป๋ายังไม่มีอะไรเสร็จเลยครับนะผมก็แปลกใจอย่างหนึ่งเวลาที่ผมจะแพ็กกระเป๋าหรือจะย้ายของเนี่ยมันจะมีคนถามแพ็กเป็นยังไงเสร็จหรือยังถึงไหนแล้วจองโน่นจองนี่หรือยังคือแบบมันเป็นคำถามที่โค้ชไม่ควรถามเลยในช่วงนี้นะเพราะมันเครียดอยู่แล้วมันทำโน่นทำนี่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราต้องกลับไปปั่นให้เสร็จเอาไว้ถามตอนที่ผมย้ายเมืองเสร็จแล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราเล่าย้อนให้ฟังว่ามันยุ่งวุ่นวายแค่ไหนดีกว่านะคุณจิมแอบย่องเงียบเข้ามาฟังหลังห้องนั่นสินะครับ ปีแล้วความดันได้70-35แต่ไม่เคยหน้ามืดอย่างงั้นแสดงว่าน่าจะวัดผิดแล้วล่ะครับอืมน่าจะวัดผิดมากที่สุดนะครับลองไปวัดอย่างอื่นดีกว่านะครับโดยทั่วไปพวกนี้ถ้าไม่มีอาการเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่ต้องทำอะไรก็ไม่ต้องยุ่งอะไรด้วยนะครับไปตรวจซีทีช่วยวินิจฉัยได้หรือเปล่าในซีทีมันจะมีตัวอ่านให้อยู่แล้วครับดังนั้นต้องถามตัวอ่านตรงนั้นมานะครับแล้วก็ดูที่ impression ว่าเขาเขียนว่าอะไรแล้วโดยทั่วไปหมอที่เขาตรวจเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนบอกเราว่ามันเป็นอะไรนะครับ ถ้าถามผมก็ต้องเอาเฉพาะไอ้สิ่งที่เขาเขียนตรงนั้นน่ะมาให้ผมอ่านในไลฟ์เนี่ยแหละครับผมจะไม่ได้รับการปรึกษาเป็นการส่วนตัวส่งมาช่องทางส่วนตัวผมก็จะไม่ได้ตอบนะดังนั้นถ้าจะถามก็พิมพ์มาตรงนี้นะครับขอบคุณพี่ทิพย์นะครับที่สนับสนุนเรื่องกาแฟนะครับสรุปว่าไม่ได้ห้องนี้ต่ออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ impression บอกว่า1.5เซน hyperdense lesion at the right kidney is indeterminate แปลว่าเขาไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่ไปเจอที่ไตข้างขวาเนี่ยเป็นอะไรนะครับอาจจะเป็นเนื้องอกอะไรก็ได้นะครับเอ่อเขาก็แนะนำว่าให้ทำ MRI เพื่อที่จะดูลักษณะของมันให้ชัดเจนไปกว่านี้นะครับ อืมถ้างั้นของคุณเนี่ยก็แปลว่าคนที่เขาทำเนี่ยเขาอ่านลักษณะของมันก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเลยนะครับอาจจะต้องไปทำ MRI เพิ่มเติมเพื่อที่จะให้แน่ใจว่ามันคืออะไรถ้าเกิดสมมุติลักษณะทำ MRI แล้วมันเหมือนมะเร็งเนี่ยอันนี้ต้องไปผ่าตัดออกนะครับแปลว่ามันยังเจอระยะแรกนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่มะเร็งอาจจะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยก็ได้นะครับกายภาพบำบัดที่ผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านไม่ยอมทำเองเลยนะครับจะรอแต่ที่คนอื่นมาทำให้นะครับเลยต้องจ้างนักกายภาพมาทุกวันระหว่างนั้นถ้า
คนไปดูแลทำกายภาพจะดุเอาไม่ทำด้วยญาติก็พยายามลุ้นต่อไปอย่างงั้นบางทีเราทำอะไรไม่ได้แล้วครับอันนี้แหละที่ไม่มีทางดีขึ้นเท่าที่ผมเห็นมานะโอกาสที่จะดีขึ้นมันน้อยเพราะว่านักกายภาพเขาจะมาได้นานเท่าไรกันเองนะครับก็มาได้แป๊บเดียวนะครับแล้วที่เหลือของวันน่ะมันทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับอืม อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความดันในเลือดปอดสูงไม่ได้มีสาเหตุเดียว มันมีมหาศาลมากมายหลายสาเหตุนะครับเราจะแบ่ง pulmonary hypertension เนี่ยเป็น5คลาสด้วยกันนะครับคลาสแรกเนี่ยก็คือเป็นตั้งแต่กำเนิดนะครับแต่มันมาแสดงอาการเอาตอนโตก็ได้นะครับมันเป็นความผิดปกติของยีนหลายๆตัวนะครับเช่นไหนๆถามมาแล้วก็ฟังเอาแล้วกัน BMPR2 bone morphogenic นะครับเอ่อเนี่ยพวกเนี้ย BMPR2 receptor 2พวกเนี้ยก็จะมีความผิดปกติทางยีนพวกนี้ทำให้มันสูงได้นะครับSMAD9 Potassium Channel นะครับพวกเนี้ยก็จะมีความผิดปกติที่ทำให้ความดันเลือดในปอดสูงได้นะครับแต่เอาจริงๆเหตุผลที่มันเกิดอะเพราะว่าการมีกล้ามเนื้อเรียบที่มันตอบสนองมากจนปกติมีความหนามากขึ้นหรือบางทีมี Nitric Oxide ซึ่งมันเป็นตัวที่ทำให้เส้นเลือดขยายเนี่ยลดลงหรือตอบสนองลดลงมันก็จะมีความดันเลือดปอดสูงนะครับอันนี้เป็นตั้งแต่กำเนิดนะคลาส2ก็จะเป็นคนที่มีโรคหัวใจบางชนิดแต่กำเนิดนะครับอันนี้ก็จะมีความดันเลือดในปอดสูงได้นะคลาส3ก็คือเป็นโรคปอดเองนะครับถ้าเป็นโรคปอดเองเนี่ยบางทีมันทำให้ความดันเลือดในปอดสูงได้นะครับที่เหลือเนี่ยคือจะเป็นพวกแปลกๆแล้วนะคลาส4เนี่ยก็คือจะเป็นคนที่เขามีเขาจะเรียกว่าเป็น CTEPH นะครับคือเป็นคนที่มีริ่มเลือดในปอดอุดตันไปนานๆจนกระทั่งเกิดความดันในเลือดปอดสูงส่วนคลาส5เนี่ยคือเป็นคลาสที่มันไม่เข้าพวกอะไรกับใครเลยเช่นคุณเป็นโรคประหลาดชื่อว่าsarcoidosis นะครับหรือที่เจอเยอะๆในโลกเราเนี่ยแต่ไม่ใช่ที่อเมริกานะคือพยาธิอย่างหนึ่งนะครับอา เราจะเรียกพยาธิตัวนี้ว่า Schistosomas นะครับ Schistosomas เนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์เช่น Schistosoma hematobium Schistosoma japonicum อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Schistosoma mannsoni นะครับไอ้พวกนี้นี่แหละที่มันเป็นพยาธิที่มันชอบเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดไปอุดๆๆแล้วก็สุดท้ายเกิดความดันในเลือดปอดสูงนะครับอเมริกาไม่เจอนะผมยังไม่เคยเจอสักเคสเลยนะแต่ประเทศอื่นอาจจะเจอได้นะครับนี่แหละ นอกเหนือจากนั้นมันก็จะมีชนิดประหลาดๆอีกที่ทำให้ความดันเลือดไอ้ปอดมันสูงได้นะก็ต้องไปดูว่ามันคืออะไรนะครับแต่ละแบบก็วิธีในการดูแลก็ไม่เหมือนกันถ้าเป็นโรคปอดก็ต้องรักษาโรคปอดนะครับถ้าเป็นโรคหลอดเลือดในปอดก็ต้องใช้ยามุ่งเป้าไปที่หลอดเลือดปอดนะครับถ้าสมมุติเป็นโรคหัวใจก็ต้องไปแก้ไขที่หัวใจเป็นต้นนะครับมะเร็งกระเพาะอาหารมีอาการตอนแรกอย่างไรมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างมะเร็งกระเพาะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันที่เจอบ่อยๆนะก็เป็น H. pylori นี่แหละนะครับ อืมเจออย่างเงี้ยบ่อยที่สุดแล้วบางคนก็เป็นโรคทางพันธุกรรมบางชนิดที่ทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะได้นะครับก็มีแบบนั้นเหมือนกันนะครับแต่มันไม่ได้เป็นที่มะเร็งกระเพาะอย่างเดียวหรอกมันมะเร็งกระเพาะมะเร็งลำไส้มะเร็งหลอดอาหารมันมาพร้อมๆกันได้นะครับพวกนี้ที่เจอนะครับอาการตอนแรกเนี่ยไม่มีอาการนะครับส่วนมันจะมีอาการตอนเป็นเยอะแล้วเช่นกินเข้าไปแล้วท้องอืดมันอิ่มง่ายอย่างเงี้ยครับน้ำหนักลดลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้ต้องสงสัยแล้วนะครับ อืมเป็นทายาทศูนย์ได้กินของคนอื่นไปเยอะยนั่นสินะครับคนไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่สามารถติดเชื้อโควิดได้ครับเป็นอาจารย์แพทย์ต้องสอนแล้วออกข้อสอบหรือเปล่าของผมถ้าผมไม่ต้องออกข้อสอบอะไรนะครับก็สอนธรรมดานะครับแต่ผมก็มีข้อสอบที่ผมทำไว้เผื่อว่ามีคนมาวนกับผมแล้วผมก็จะให้เขาดูเป็นไงเราคิดว่าเป็นยังไงที่เราคุยกันไปเราตอบได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับเพื่อเช็กความเข้าใจของเขานะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่ง่ายไปยากมากอะไรเงี้ยเราอาจจะงงได้นะครับ ไหล่ไม่อยู่ในแนว anatomical position อย่างงี้ก็ต้องไปเล่นกล้ามไหล่เยอะๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นไหล่หลังเนี่ยไม่แข็งแรงคนเราเนี่ยไหล่หลังอ่อนแอเยอะมากนะครับบอกเลยนะครับน้ำหนักเยอะจะลดยังไงดีคุมอาหารก่อนเลยครับอันดับแรกเลยตัดน้ำตาลกับของว่างขนมออกไปให้หมดเลยนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับไม่งั้นมันจะไม่ได้นะลิ้นหัวใจเริ่มมีผลทำให้หัวใจโตได้หรือเปล่าได้ครับผนังห้องล่างหัวใจรั่วไม่สามารถผ่าตัดได้เลยนั่นแหละครับนะ มันทำได้อย่างเดียวคือต้องปลูกถ่ายปอดอะบางทีถ้าแบบเป็นเยอะแล้วหัวใจมันเสียไปด้วยต้องปลูกถ่ายทั้งปอดและหัวใจพร้อมกันนะครับ Sildenafil วันละ9เม็ด
อันนั้นก็ไม่น่าจะพอแล้วครับแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามียาตัวอื่นเพิ่มไปแล้วนี่ Sildenafil อย่างเดียวไม่อยู่หรอกครับผมบอกไว้เลยนะครับต้องกินตัวอื่นเริ่มไปด้วยตอนนี้เมืองไทยมีตัวชื่อว่า Maxi-Tentan นะครับแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ายี่ห้อเมืองไทยมันชื่ออะไรนะครับแต่ Maxi-Tentan เนี่ยเข้าประเทศไทยไปแล้วน่าจะต้องกินร่วมกับ Sildenafil แล้วนะครับอาแล้วอาจจะต้องใช้ยาพ่นขยายหลอดเลือดในปอดด้วยนะครับตัวนั้นประเทศไทยก็มีนะเพราะว่าผมเคยเห็นเพื่อนผมมันฝากซื้ออุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับก็มีนะครับมียานอก4-5หมื่นต่อเดือนใช่ครับยาพวกนี้แพงสุดๆเลย Sildenafil เนี่ยถูกที่สุดแล้ว Maxi-Tentan เนี่ยน่าจะแพงหน่อยนะครับเอ่อตัวอื่นที่มีที่ประเทศไทยอืมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ประเทศไทยมันมียาอะไรอีกบ้างนะครับทาน Fish Oil มี Side Effect อะไรบ้างมีครับผมเคยเล่าไปในคลิป Fish Oil แล้วครับสามารถไปดูได้เลยนะครับ หัวใจโตนิดหน่อยอันตรายมากไหมถ้านิดหน่อยไม่ได้อันตรายมากครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาไม่ได้บอกว่าต้องทำอะไรนะครับอืมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับที่ผ่านมาในภาวะมีโรคติดต่อโรคระบาดร้ายแรง CDC WHO US FDA มีบทบาทแตกต่างกันอย่างไรในการดูแลและประชาชนคนควบคุมโรค CDC เนี่ยเขาจะดูในอเมริกาเป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่ามีประเทศอื่นที่มีการระบาดอะไรสักอย่าง CDC ก็จะเตือนเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยการเดินทางมันทั่วถึงใช่ไหมเดี๋ยวเขาอาจจะเดินทางมาอเมริกาก็ได้เนี่ยเราจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับเราก็ต้องมีความระมัดระวังเรื่องพวกนั้นนะครับหลายหลังเตรียมตัวไว้เลยกว่าเล่นเป็นขั้นต่ำ6เดือนอ๋อไม่ยากขนาดนั้นหรอกถ้าเกิดว่ามาเล่นกับผมเนี่ยวันเดียวคุณก็เป็นแล้วไม่ได้ยากอะไรมากมายมันแค่เราต้องรู้เทคนิคนิดๆหน่อยๆซึ่งเทคนิคมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับนิดเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีความแข็งแรงในไหล่หลังอย่างเฟสพูลของผมเนี่ยผมเล่นหลายกิโลอยู่นะบางที60กิโล70กิโลก็เล่นมาแล้วนะครับขอบคุณคุณ Annie Jack นะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมเทคนิค Motor Control อันนี้อาจจะยากหน่อยนะครับเทคนิค Motor Control มันต้องแบบมี Biofeedback ที่ดีนะต้องให้นักกายภาพเป็นคนสอนตอนนั้นเลยนะครับ คุณเมลอนผมตอบไปแล้วนะอันนี้แปลว่าเขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นมะเร็งหรืออะไรหรือเปล่าต้องทำ MRI เสริมนะครับแล้วตอนเนี้ยเขารู้แค่นั้นเลยเขาบอกอะไรไม่ได้มากไปกว่าที่คุณเขียนมานั่นแหละครับโดนดุเลยน่าสนุกดีคุณชวนๆน่าจะโดนดุบ่อยๆจะได้ชินเนาะขอบคุณคุณหมวยนะครับที่สนับสนุนมานะครับไม่รู้ที่ไทยมีการเทียบวุฒิบัตรของ US ไม่มีครับมีแต่สิงคโปร์นะผมรู้แค่ว่าถ้าไปสิงคโปร์ไปออสเตรเลียเนี่ยไม่ต้องสอบ ซึ่งแบบเฮ้ยถ้าประเทศเขาไม่ต้องสอนแล้วทำไมประเทศอื่นมันต้องสอนไม่เข้าใจจริงๆเนาะนี่ผมแปลกใจเหมือนกันขอบคุณคุณ Hoshi นะครับที่สนับสนุนมานะครับถ้าไม่เป็นอะไรเลยกิน Whey Protein ได้หรือเปล่าได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรตอนงานมีตติงเมมเบอร์สอนได้เลยหรือเปล่าปีนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าจะมีมีตติงเมมเบอร์เมื่อไหร่แล้วจะมีหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นปีที่ผมเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็ยังวุ่นวายอยู่นะครับมันยังต้องมีการย้ายเมืองแล้วเดี๋ยวกลับเมืองไทยจะยังไงต่อนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันต้องดูก่อนนะครับ เรื่องของพวกภูมิแพ้อยากฟังบ้างเคยทำคลิปไปแล้วครับสามารถย้อนไปหาฟังได้นะครับอืมผมจะย้ายเมืองวันไหนอาทิตย์หน้าแล้วครับเสียงผมเหมือนเป็นวิทยากรมืออาชีพมากเลยเอ่ไม่เป็นครับไม่ได้เป็นวิทยากรอะไรทั้งสิ้นนะครับจริงๆก็เป็นไม่ค่อยได้ด้วยเพราะว่าเวลาผมสัมภาษณ์คนอื่นมันไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรไม่รู้จะคุยอะไรกับเขานะครับแล้วก็ไม่ใช่มีคนที่ท่าทางแบบทะมัดทะแมงไปคุยกับดาราคุยกับคนอื่นที่บนวงการดังๆแล้วเราจะคุยกับเขาได้อย่างสนิทใจเนาะ อืมขอบคุณคุณพานิตาเคด้วยนะครับที่สนับสนุนมานะครับฝากซื้อของให้ Rosie ย้ายบ้านดีแล้วครับทำไมนั่งรถด้านหลังถึงรู้สึกเวียนหัวมันเป็นเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้สายตาในการที่จะมีความสัมพันธ์กับท่าทางได้นะครับปกติเนี่ยถ้าคุณเป็นคนขับรถเสียเองคุณจะไม่เวียนหัวนะครับทำไมรู้ไหม เพราะว่าสายตาท่าทางแล้วการควบคุมต่างๆเนี่ยมันอยู่ในตัวคุณหมดเองคุณเป็นคนควบคุมแต่ถ้าเกิดคุณไปนั่งข้างหลังหรือนั่งในที่ไหนก็แล้วแต่ที่คุณควบคุมเองไม่ได้เนี่ย
สมองคุณมันไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังทำอะไรคุณจะไปทิศไหนอยู่นะครับมันกำลังจะคิดว่าคุณจะปรับไปทิศซ้ายอ้าวไปข้างซ้ายแต่จริงๆมันขับรถไปข้างขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเราก็จะเวียนหัวได้โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่ปิดแล้วไม่ได้มองข้างนอกนะครับอาสายตาเราเนี่ยถ้าเรามองออกไปข้างนอกได้เรามองไปไกลๆมองไปท้องฟ้าไกลๆมันจะเห็นความไม่ค่อยเคลื่อนไหวใช่ไหมสมองก็จะรับรู้ว่าไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวความมึนเนี่ยมันก็จะลดลงกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดว่าคุณมองไม่ได้ มองได้แต่ในรถเนี้ยหรือบางทีมองออกไปข้างนอกก็เห็นแต่ของที่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับไอ้อย่างเงี้ยมันก็ยิ่งมึนเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวที่เยอะนะครับทำให้สมองของเราเนี่ยมันมองแล้วมันงงนะครับก็จะมึนหัวได้ง่ายนะครับถ้าไม่ได้ยานอกรักษาคนไข้สามารถอยู่ได้ประมาณกี่ปีตอนระยะรักษา2ปีได้ออกซิเจนทุกวันอ่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะอยู่ได้นานเท่าไรนะครับส่วนมากก็ไม่ค่อยกี่ปีถ้าเกิดว่าเป็นยากลุ่มธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วถ้าถึงขั้นต้องใช้ออกซิเจนแล้วเนี่ย บางทีภายในปีนี้นี่แหละนะครับก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันตรงนี้ผมก็หนักใจเนาะเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆมันไม่มีพาวเวอร์พลังอะไรที่ผมจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ให้กับคนในประเทศไทยได้นะอืมทานอาหารเสริมคอลลาเจนไดเปปไทด์ตอนต่อเนื่องก็ทานได้ครับแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะครับ ค่าน้ำตาล97แต่ทานอาหารอิ่มยังไงก่อนนอนก็ยังหิวนอนไม่หลับถ้าไม่ได้ทานของหวานนี่แปลว่าเราติดหวานไปแล้วล่ะครับเรากินของหวานเยอะจนเกินไปนะถ้าเรากินของหวานเยอะเกินไปมันจะมีคำหนึ่งเรียกว่า Sugar Rush คือน้ำตาลขึ้นเยอะๆเราจะรู้สึกอิ่มแต่ตอนมันตกเนี่ยก็จะหิวมากเลยนะครับวิธีแก้คือต้องพยายามไปกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่นพวกข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันดูดซึมช้าหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยๆลดปริมาณน้ำตาลลงมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีเองนะครับ อืมเมื่อคืนก่อนจับท้องตัวเองมีเสียงเต้นตุ๊บๆก็น่าจะเป็นเส้นเลือดในหัวในท้องนี่แหละตอนนี้จับแล้วไม่มีอะไรจะเต้นเนื่องจากอะไรตอนนี้อาจจะมีลมอยู่ในท้องที่มาบดบังพวกเส้นเลือดตรงนั้นก็ได้นะเส้นเลือดในท้องเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนผอมๆผู้หญิงเนี่ยมักจะคลำได้นะครับมันจะเต้นตุ๊บๆตามหัวใจนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนไหนอ้วนหน่อยก็จะคลำไม่ได้นะครับหรือถ้ามันมีอะไรมาบดบังเช่นมันมีอาหารอยู่ในนั้นมีลมมีน้ำในกระเพาะเนี่ยมันก็ไปคลำไม่ค่อยได้นะครับ ตอนขับรถจับพวงมาลัยไม่เวียนหัวนั่งข้างหลังต้องเกาะอะไรถึงจะดีขึ้นเล่นมือถืออ่านอะไรไปด้วยก็อย่าไปเล่นพวกนั้นเนาะไม่งั้นก็จะมึนผมเคยทาน Plant Based ที่อเมริกานิยมหรือเปล่าเคยครับผมเคยกินไอ้นี่Impossible Burger นะครับซึ่งมันก็คือเบอร์เกอร์นั่นแหละแต่ว่าที่ทำออกมาเนี่ยมันเป็นพวกถั่วพวกอะไรที่ไม่ใช่เนื้อทั้งหมดอ่ามันก็อร่อยดีนะครับแต่มันไม่อิ่มนะ ผมก็เลยไม่ค่อยกินเท่าไรนะครับเพราะว่าเวลาผมกินข้าวเนี่ยผมก็อยากจะอิ่มนะไม่อยากจะกินเสร็จแล้วหิวอะนะครับไม่งั้นจะกินทำไมเนาะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวก็จะมีอ่าอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเลี้ยงผมเหมือนกันตอนประมาณสักบ่าย3โมงก็จะไปกินกับไปกินเลี้ยงที่รีเซปชันที่โรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงนี้เราจะไปกินของดีเราจะกินเบียร์อืมเราจะไปกินเบียร์ร้านข้างๆไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหมวันสุดท้ายที่แบบทำงานจริงจังอะไรเงี้ยจะกินอะไรตามสบายตามใจปากเลยจะกินแหลกเลยนะเดี๋ยวกินพวกเนื้อพวกเบียร์พวกอะไรเงี้ยกินเล่นๆเพื่อความสนุกนะครับเพราะผมก็ไม่ได้กินมานานแล้วนะเบียร์เนี่ยมันหลายเดือนแล้วไม่ได้กินนะ ไม่ได้กินเบียร์มาหลายเดือนวันนี้ก็ไปกินเสียหน่อยเอาเพื่อความสนุกนะครับแต่ถ้าถามผมนะถ้าเครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีหลายอย่างที่ผมชอบนะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยหมอมึงกินเบียร์ด้วยเหรอกินเบียร์ไวน์สาเกอันเนี้ยชอบแต่ถ้าเป็นค็อกเทลอะจะชอบ Bloody Mary แล้วยิ่งเผ็ดๆเนี่ยผมชอบมากเลยไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันครับ Gilgaku ไม่ได้ไปครับ Gilgaku วันนี้โดนจองวันนี้ไม่ทันแล้วครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะกินกันวันศุกร์เย็นนะครับแล้วถ้าจองก็ไม่ทันนะครับมันต้องจองล่วงหน้าแบบเป็นวันเนี่ยอาจจะไปจองทันได้นะครับแต่วันนี้ผมจะกินเบียร์ตอนเที่ยงไม่กินตอนเย็นนะครับตอนเย็นมีไปกินกับถ้าคุณเพียวอยู่วันนี้ตอนเย็นก็ไปกินกับอาจารย์คุณเพียวนี่แหละที่รู้จักอาจารย์พี่เตยนะ เพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่ Brigham and Women's Hospital นะครับแล้วเดี๋ยวก็นัดไปเจอกันที่ร้านไทยเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวกันนะครับ
ก่อนจะไปผมเคยไปบ้านเขาแล้วนะไปเที่ยวบ้านเขาขับรถประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ถึงบ้านเขานะบ้านดูน่ารักดีนะครับ แต่ว่าภาควิชาของเขาอะมันลี้ลับซับซ้อนมากนะมันเป็นเหมือนตรอกซอกซอยเล็กๆที่ไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยแล้วก็ดูเปลี่ยวๆมืดๆอะคือไม่มีคนเดินเข้าไปในนั้นเลยแล้วรู้สึกจะเขียนว่า Oral Medicine หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะถ้าไม่สังเกตจริงๆผมก็ไม่เห็นป้ายนั้นนะเพราะมันเป็นทางเดินที่ผมไม่คิดจะเดินลงไปในนั้นเลยมันเนื่องจากมันไม่มีอะไรมันเป็นทางโล่งๆแล้วก็มืดๆแล้วผมไม่รู้ว่าออฟฟิศมันอยู่ในนั้นจริงหรือเปล่านี่ผมยังไม่เคยเข้าไปเลยนะเดี๋ยวไม่แน่วันนี้จะลองเท็กซ์ไปหา พี่เขาแล้วลองแอบเดินเข้าไปดูว่าเฮ้ยพี่เขาอยู่หรือเปล่าอืมเคยกินเบียร์แล้วท้องอืดอ้อเวลาเทเบียร์เนี่ยอันนี้ไม่รู้ยังไงนะแต่สำหรับผมนะถ้าคุณค่อยๆเทนะค่อยๆเทให้มันไม่เกิดฟองอะไม่ดีมันจะไปพองมาในท้องฟองมันจะออกมาในท้องเวลาคุณเทเบียร์ต้องเทเร็วๆเทเร็วๆไปเลยให้มันฟองออกมาตั้งแต่แรกมันจะไม่ค่อยอืดเท่าไรนี่เป็นเทคนิคส่วนตัวนะแต่คนอื่นจะทำไงเปล่าอันนี้ไม่รู้แล้วนะครับ กินไวน์แดงแดงๆขึ้นตามตัวก็อันนั้นคือ Asian flush นะครับบางคนเป็นบางคนไม่เป็นแต่ผมไม่ค่อยเป็นนะพ่อผมอะเป็นกินไวน์เข้าไปแบบครึ่งแก้วหน้าแดงถ้าเลือดออกก็เลือดออกไม่หยุดเลยนะครับก็เป็นปกตินะครับการเดินทางคือการเรียนรู้ถ้ารู้ที่จะเรียนมันก็จะได้เรียนรู้นะครับเอ่อกระดูกเปราะแต่กำเนิดอเมริการักษาอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับคุณเป็นอะไรอะเป็นโรคอะไรนะครับ Osteogenesis imperfecta โรคนั้นรักษาไม่ได้นะครับรักษาไม่ได้แล้วคนพวกนี้ก็มีกระดูกหักอยู่เป็นประจำก็ทำได้แค่แน่ใจต้องมั่นใจว่าเขาไม่มีวิตามินดีที่ขาดนะครับก็กินพวกนั้นเสริมเข้าไปแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้กินยังไงมันก็หักอยู่ดีนะครับ Bullous pemphigoid ที่อเมริกาเป็นกันเยอะไหมเป็นเยอะนะครับคนแก่อะไรไหมอันตรายครับเหมือนคุณวินัยไกรบุตรที่เสียชีวิตไปก็ด้วยโรคนี้เนี่ยแหละครับ Bullous pemphigoid ซึ่งผมก็เคยเล่าไปแล้วนะครับอืม เทกยาสเตียรอยด์เยอะๆในคนแก่อันตรายอยู่แล้วครับแต่ไม่เทกก็ไม่ได้ครับมันตายครับนะครับอย่างที่ผมเล่าเสมอในไลฟ์แล้วก็ในยูทูบผมว่าถ้าคุณมีโรคอะไรที่มันต้องใช้ยาคุณใช้ครับใช้ไปไม่ต้องสนใจผลข้างเคียงไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช้แล้วเนี่ยคุณจะแย่กว่าการที่คุณใช้นะครับบางคนกลัวผลข้างเคียงแล้วไม่ยอมใช้ยาแล้วมันก็ตายหรือไม่อย่างงั้นก็เป็นโรคเนี้ยที่มันไม่หายแล้วก็จะพยายามไปหาหมอเฮ้ยมีวิธีทางธรรมชาติอะไรช่วยได้ไหมคำตอบคือไม่มีนะครับ ใช้ยาเสียนะครับผมหน้าเด็กอาจจะดวงดีมั้งครับออกกำลังกายสม่ำเสมอเนาะอันนี้ต้องทำแน่นอนออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารให้สมดุลนอนให้พออย่าไปเครียดเยอะคิดมากก็ต้องโยนมันออกจากหัวนะครับปรับการกินโปรตีนจากนมวัวลดลงก็ได้ครับไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้จำเป็นจะต้องกิน EPS อาการเป็นอย่างไร Extrapyramidal symptom ส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัวแข็งๆครับเคลื่อนไหวก็ลำบากนะครับพวกนั้นคือ EPS บางคนก็มีการสั่นของร่างกายที่แปลกๆจากยานะครับเป็นมะเร็งปอดกินยามุ่งเป้าปีกว่าก้อนยุบหมด CT ก้อนกลับมาแล้วคือการเริ่มด้วยยามุ่งเป้าหรือเปล่าครับใช่ครับอันนี้จะต้องมีการเปลี่ยนยามันก็มียามุ่งเป้าอยู่ไม่กี่ตัวที่ประเทศไทยที่จะให้ลองน่าจะมีอยู่3-4ตัวนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับอืม ชาตินี้มีโอกาสมาก๊งเบียร์กับกลุ่มเมมเบอร์ไหมครับไม่น่ามีนะเพราะว่าคือผมไม่ได้กินเบียร์เยอะขนาดนั้นน่ะถ้ากินอย่างมากก็แก้วเดียวอะหรือขวดเล็กขวดเดียวไม่เกินนั้นเพราะเกินนั้นมันจะไม่สนุกแล้วมันไม่อร่อยแล้วมันก็จะมึนหัวแล้วมันง่วงนอนด้วยนะครับดังนั้นผมจะไม่ชอบนะเวลาไปกินกับเพื่อนเนี่ยแบบกินเข้าไปได้ไงวะขวดเบ้อเริ่มเทิ่มอย่างเงี้ยกินคนเดียวอย่างเงี้ยนะครับแล้วไม่ขวดเดียวนะ2-3ขวดเฮ้ยบ้าหรือเปล่าวะกินเข้าไปได้ไงแต่กินเสร็จแล้วมันก็เหมือนคนปกติไม่เห็นมันจะเมาเลยเออว่ะเก่งเว้ยเฮ้ย เรากินเข้าไปเกินขวดแล้วก็ง่วงนอนแล้วไม่เอาแล้วพอมันง่วงนอนมันจะไม่สนุกอะไรทั้งสิ้นอะมันจะแบบจะกลับบ้านจะกลับไปนอนแล้วอะไรเงี้ยครับอาแต่ถ้าแบบกระป๋องหนึ่งโอเคสบายกินได้นะไม่มีอะไรนะความรู้เรื่องเพศยิ่งลึกยิ่งงงสับสนมันเป็นปกตินั่นแหละครับคนที่ทานหวานมากอืมแต่น้ำตาลยังปกติเพราะในร่างกายมีอะไรช่วยเกี่ยวกับกรรมพันธุ์เกี่ยวกับกรรมพันธุ์เป็นหลักครับ กล้ามเนื้อ rotator cuff
ขาดเกิดจากการที่กล้ามเนื้อยกน้ำหนักเกินไปแล้วเกิดอาการฉีกขาดใช่หรือเปล่าอาจจะเป็นน้ำหนักที่เยอะเกินไปหรือเป็นท่าทางเราที่มันไม่เหมาะสมแล้วมันขาดก็ได้ครับแล้วมันจะขาดตรงไหนก็ได้นะ rotator cuff นี่มันมีข้างหน้าตรงข้างบนข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่ามันขาดเพราะว่าอะไรนะครับ คือ rotator cuff เนี่ยมันเป็นอ่าเรียกอะไรอะเป็นเส้นเอ็นที่มาประกอบกันรอบๆข้อไหล่นะมีกล้ามเนื้อทั้งหมด4มัดด้วยกันที่ทำให้เป็นไอ้เนี้ยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ท่องมันมานานแล้วก็จำไม่ค่อยได้ว่ามีอะไรมี supraspinatus infraspinatus teres teres major มั้งหรือ minor ผมจำไม่ได้แล้วก็subscapularis มั้งครับกล้ามเนื้อ4มัดเนี่ยผมจำ สี่มัดนี่แหละไอ้ Teres เนี่ยผมจำไม่ได้ว่า Teres Major หรือ Minor สักมัดหนึ่งแล้วกันต้องลองไปค้นนะครับก็มีกล้ามเนื้อ4มัดเนี่ยที่มาประกอบกันเป็น rotator cuff แล้วมันจะฉีกอันไหนก็ได้มันขึ้นอยู่กับคุณไปทำอะไรมานะครับทำอะไรผิดบางท่ามาไอ้มัดนี้ฉีกมัดนั้นฉีกก็คือพวกเนี้ยมันต้องเข้าไปเย็บซ่อมนะครับเย็บซ่อมมันก็จะเจ็บตัวหน่อยเนาะแต่ว่ามันหายนะครับแล้วก็ต้องกายภาพหลังจากนั้นนะครับ อาจารย์เตยเชี่ยวชาญโรคในช่องปากมากเลยตอนเรียนรู้เรื่องมากอืมนั่นสิครับนะคือสายของคนอื่นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะคือเรียกอะไรดีเวลาที่คุณเป็นอาจารย์อะหรือคุณเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยพยายามทำดีๆกับคนอื่นไว้นะครับเพราะว่าตอนที่คุณมาเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันแล้วแต่มันคนละสายเนี่ยคุณจะต้องพึ่งเขาแน่นอนบอกไว้เลยนะครับถ้าคุณไปดุลูกศิษย์ไว้มากเนี่ยต่อไปลูกศิษย์คนนั้นเกิดเป็นผู้เชี่ยวชาญคนละสายกับคุณแล้วคุณต้องปรึกษาเขาเนี่ยอันเนี้ยสนุกเลยนะคุณจะได้เจอแต่ปัญหาเต็มไปหมดนะครับอย่างผมเนี่ยเวลาเจอผู้เชี่ยวชาญสาขาอื่นซึ่งแบบอ่อนด้อยประสบการณ์มากกว่าผมเยอะเลยนะเด็กน้อยเลยเพิ่งเข้ามาเป็น attending ปีแรกเป็นอาจารย์ปีแรกอย่างเงี้ยแล้วข้าพเจ้าเนี่ยอยู่มาตั้งชาติหนึ่งแล้วเงี้ยแล้วเขาพูดอะไรมาเราก็โอ้ดีมากเลยเราขอบคุณเขาที่แบบเขาสอนเรานะ แล้วเราก็บอกว่าในมุมของเรานะถ้าเป็นtransplant เราจะทำแบบนี้อย่างงี้ๆเขาก็ได้เรียนรู้จากเรานะครับมันก็ต่างคนต่างได้เรียนมันก็สนุกดีนะครับหยิบหนังสือปอดม่วงข้างหลังมาให้ดูได้ไหมปอดม่วงอันเนี้ยเหรอมันเป็นหนังสือที่ดีมากนะแต่มันเก่ามากแล้วเก่านี่คือปี1996ก็ก็28ปีเองนะครับก่อนก่อนผมจะมาเรียนแพทย์เสียอีกนี่เล่มนี้นะครับ Manual of Clinical Fraud in Medicine แต่ว่ามันเขียนเรียกอะไรไม่ค่อยน่าอ่านคุณดูอย่างนี้ดิเนี่ยตัวหนังสือมันจะเป็นประมาณเนี้ยนะครับเยอะๆแต่ว่ามันเขียนได้ดีเลยทีเดียวคือต่อให้ความรู้มันล้าหลังไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจ๋งอะนะคนสมัยก่อนเวลาที่เขาเขียนอะไรพวกนี้เขาเขียนละเอียดเหมือนกันผมก็ชอบนานๆมาเปิดอ่านของแบบของเก่าๆนะอานี่มีความดันโรคปอดสูงนะจากเชื้อปรสิตที่ผมพูดนะ Schistosomal Haemotobium Schistosomal Japonicum Schistosomal Mannsonii เนี่ยมีครบทุกอย่างเลยนะครับนี่บอกแล้วความรู้พวกนี้เนี่ยนะถามว่าทำไมผมจำไอ้ชื่อประหลาดพวกนี้ได้เพราะว่าผมตั้งใจแล้วก็ให้มันวนเวียนอยู่ในหัวเรื่อยๆแล้วเราก็จะสามารถจำของพวกนี้ได้นานและไอ้ชื่อ3ชื่อที่คุณได้ยินไปเมื่อกี้เนี่ย ผมเรียนตอนผมอยู่เรียนหมอปี3นะนานมาแล้วหมอปี3แล้วก็ไม่เคยใช้มันอีกเลยความรู้นั้นไม่เคยเจอมันอีกเลยด้วยแต่มันยังอยู่ในหัวผมจนถึงตอนนี้เพราะว่าไอ้วิธีที่ผมใช้แล้วผมเอามาสอนพวกคุณนี่แหละในคลิปเกี่ยวข้องกับการสร้างความทรงจำที่มันจำได้แม่นๆนานๆอยู่ในนั้นนั่นแหละนะครับนั่นคือวิธีที่ผมใช้แล้วก็จำจนถึงตอนนี้เนี่ยแหละนะครับอืม น้ำหนักไม่ลดลงเลยทั้งที่ทานน้อยกว่าเดิม ถ้าน้ำหนักไม่ลดลงเลยเนี่ยมันมีอยู่2องอย่างถ้ากล้ามเนื้อคุณเพิ่มขึ้นมันก็ทำให้น้ำหนักคุณดูเหมือนไม่ลดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักไม่ลดมันเป็นไขมันเสียเยอะเนี่ยอันเนี้ยแสดงว่าคุณไม่ได้คุมอาหารที่ถูกต้องจริงๆถ้าอยากรู้ว่าถูกต้องเป็นยังไงบางทีจะต้องไปถามนักโภชนาการนะครับเพราะหลายครั้งที่ผมถามคนไข้ของผมที่เขาคุมอาหารมาได้แล้วเนี่ยแล้วน้ำหนักมันไม่ลดพอเราเอาเข้ามาในโรงพยาบาลปุ๊บเรารู้เลยว่าทำไมไม่ลดอ๋อเพราะไม่กินอันนั้นกินอันนี้ กินอันที่เข้าใจว่าแคลอรีมันต่ำแต่จริงๆแคลอรีมันสูงอย่างเงี้ยก็มีแบบนั้นนะครับ Tranexamic ช่วยลดรอยแดงจากสิวจริงหรือเปล่ามันทำให้ผิวมันกระจ่างใสก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ
อืมอันนี้อะไรเนาะค่าไตต้องประมาณเท่าไรถึงขั้นฟอกก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นค่าไตมี eGFR ต่ำกว่า20เนี่ยเราก็จะต้องแบบคุยกับคนไข้แล้วว่าเฮ้ยมาฟอกรีบๆฟอกดีกว่านะครับถ้าฟอกช้ามันก็อาจจะอันตรายกว่าเดิมได้นะครับ อ่อันนี้อะไรฉี่เป็นฟองเป็นโรคไตหรือเปล่าฉี่เป็นฟองผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับต้องไปฟังอันนั้นปฏิบัติตัวเบื้องต้นอย่างไรต้องไปหาหมอก่อนเลยนะครับโรคที่มันแปลกๆพวกนี้ที่เราไม่แน่ใจคุณต้องไปตรวจให้แน่ใจก่อนว่าคุณไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงที่ต้องรีบรักษาเดี๋ยวนี้เพราะว่าหลายคนพยายามรักษาด้วยตัวเองแล้วมันพลาดหมายความว่ามันไม่ดีขึ้นแต่มันหนักขึ้นนะครับแล้วพอมันหนักขึ้นไปหาหมอถึงตอนนั้นน่ะบางทีแทนที่จะรักษาแล้วมันหายมันไม่หายแล้วอะนะครับ อันนี้ก็คือข้อแรกไปหาหมอก่อนเลยนะครับไม่ต้องพยายามทำอะไรด้วยตัวเองไปตรวจให้แน่ใจว่าเราไม่เป็นอะไรชัวร์ๆแล้วเดี๋ยวหมอเขาจะบอกเองแล้วว่าคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับมีวิธีไหนที่ทำงานทางวิทยาศาสตร์โดยไม่ต้องจบปริญญาตรีสร้างบริษัทของตัวเองขึ้นมาทำครับแล้วก็ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นอันนั้นคุณจะได้ทำแน่นอนนะครับแล้วคุณจบอะไรมาจบจบมปลายอย่างงี้หรือเปล่านะครับอืม แต่ก็อาจจะมีอีกวิธีหนึ่งนะวิธีนั้นคือขึ้นอยู่กับคุณมุ่งมั่นแค่ไหนแล้วขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการทำงานวิทยาศาสตร์อะไรงานวิทยาศาสตร์มันกว้างมากมายคุณอยากจะเป็นนักเคมีเอ่อหรือดูแลอุปกรณ์ทางการแพทย์หรืออ่าซ่อมอะไรเครื่องไฟฟ้าหรือวิจัยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับคุณอยากจะทำอะไรหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นวิทยาศาสตร์คุณเอาหมดนะเพราะถ้าเอาหมดสิ่งที่ผมรู้อันหนึ่งก็คือถ้าคุณมีความมุ่งมั่นมากพอนะ คุณมาสมัครที่บริษัทผม เพราะว่าผมจะมีตำแหน่งอันหนึ่งเรียกว่า Sleep Technician นะครับ คือเราจะให้คนไข้คนเนี่ยไปดูแลคนไข้ที่ตรวจการนอนหลับนะครับแล้วก็จะมีการสอนว่าจะต้องติดเครื่องมือเครื่องไม้ยังไงนะครับแล้วก็เทรนให้สามารถอ่านผลของการนอนหลับได้แล้วเทรนแล้วไปสอบด้วยนะครับสอบระดับประเทศสอบระดับเอเชียเลยเราจะสอนให้นะครับ ดังนั้นก็ถ้าแน่ใจว่ามีความมั่นใจจริงๆแล้วก็มุ่งมั่นชัวร์ๆนะแล้วชอบสายเนี้ยก็ลองมาสมัครดูนะครับแต่บอกไว้ก่อนมันยากนะอืมแล้วก็ถ้าเป็นบริษัทอื่นไม่มีแบบนี้นะครับบริษัทอื่นไม่มีการสอนนะเขามีแต่การไปหาคนมาทำแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นการเรียนการสอนที่ยากมากเนี่ยมันต้องเอาคนที่สู้จริงๆไม่ใช่เข้ามาแบบเฮ้ยเดือนหนึ่งมันยังทำอะไรไม่ได้เลย3เดือนทำอะไรไม่ได้เลยได้แค่ติดเครื่องเฉยๆแต่ว่าอ่านอะไรไม่เป็นเลย ก็มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้ง่ายนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับหอบคือกินเบียร์ด้วยหรือเปล่าถ้ากินแล้วไม่กำเริบคุณก็กินได้นะครับแต่บางคนกินแล้วมันกำเริบเนี่ยก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะครับผมไปไหนย้ายเมืองครับเปลือกตาบวมเหมือนคนเป็นไทรอยด์ไปตรวจเลือดแล้วค่าไทรอยด์ปกติไม่ใช่บวมจากอะไรได้บ้างก็บวมจากการแพ้ก็ได้ครับการเป็นภูมิแพ้ก็เปลือกตาบวมได้นะครับเป็นโรคไตก็เปลือกตาบวมได้นะมันก็มีเหตุผลอย่างอื่นเหมือนกันถ้าคุณไม่แน่ใจลองไปปรึกษาหมอตาให้เขาตรวจดูนะครับ ความอ้วนเป็นโรคไหมเป็นครับภาวะ necrotizing lymphadenitis คืออะไรเป็นการที่ต่อมน้ำเหลืองอักเสบแล้วมันก็มีการตายของตัวเนื้อต่อมน้ำเหลืองครับแต่เกิดจากอะไรตอบไม่ได้ครับต้องไปถามจากหมอที่เขาตรวจคุณดูนะครับปกติต้องควรตามน้ำหนักตัวมีข้อมูลหลายแหล่งมากเริ่มงงไม่ต้องคิดเยอะครับกินอาหารให้มันสมดุลก็เป็นพอแล้วครับคนที่ต้องคิดเยอะเนี่ยคือคนที่ไปโน่นออกกำลังกายหนักขนาดที่ต้องไปแข่งเพาะกายอย่างงั้นโอเคคุณต้องรู้เรื่องแล้วล่ะ นะครับว่าคุณต้องเป๊ะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนทั่วไปอย่างผมอย่างเงี้ยก็ไม่คิดอะไรมากถ้าให้แน่ใจก็กิน Whey Protein วันละสกูปแล้วก็กินอาหารที่มันมีโปรตีนสูงแค่นั้นคุณก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะที่ต้องคิดเยอะนั่นน่าจะเป็นพวกที่กิน Vegan พวกนี้แหละที่มันจะมีปัญหาได้นะครับอืมที่บอกว่าสักวันอยากให้มีคนพาไปเปิดพอร์ตจับมือทุกสเต็ปอาสามาเองเดี๋ยวดูก่อนผมยังไม่แน่ใจนะครับต้องดูฝีมือคุณเจเจเสียก่อนว่ามันเจ๋งเท่จริงหรือเปล่านะครับอืม แล้วส่วนใหญ่คนที่จะมันมีคนหลายคนเหมือนกันที่จะให้ผมไปลงทุนอะไรพวกนี้ผมบอกว่าโอเคถ้าอยากให้ผมลงทุนนะสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือเอาเงินคุณนั่นแหละลงทุนไปก่อนเอาเงินคุณลงทุนไปก่อนถ้าได้กำไรเอามาให้ผมถ้าขาดทุนเอาไปให้คุณทำอย่างเงี้ย3เดือนให้ผมแน่ใจจริงๆแล้วถ้ามันดีจริงเดี๋ยวผมลงด้วยนะคุณบอกลง100,000ผมลง1,000,000ไปเลยคุณบอกลง1,000,000ผมลง10,000,000เอาดินะแต่คุณต้องลงก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแบบให้ผมลงก่อนนะไม่ได้นะไอ้พวกที่แบบ
จะมาแนะนำให้ข้าพเจ้าเปิดพอร์ตด้วยหรือว่าทำด้วยเนี่ยผมจะให้ทำแบบนี้ทุกคนถ้าบอกอุ๊ยไม่ได้มันไม่แฟร์มันเขาไม่ทำกันไม่มีใครเขาทำกันแบบนี้หรอกมันไม่เอางั้นผมก็ไม่ลงง่ายๆเลยเพราะผมต้องมั่นใจในแบบต้องฝีมือจริงๆอะใช่ไหมบางคนมันฝีมือแบบเฮ้ยไม่ได้อันนี้ต้องถอนแล้วไม่งั้นขาดทุนแน่นอนต้องยอมขาดทุนน้อยใช่ไหมโอเคทำตามอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่ารู้แค่ไหนว่าเอ๊ะมันจะขึ้นรู้แค่ไหนว่ามันจะลงรู้แค่ไหนคือสัญญาณตัวไหนมันคืออันตรายมันมาแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับเขาจะบอกเหมือนอย่างสมัยก่อนที่แม่ผมเนี่ยเขาจะมีโบรกเกอร์ที่คอยบอกเลยว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่ได้แล้วต้องเอาออกแล้ว ต้องย้ายต้องอะไรเงี้ยแม่เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนนั่งหน้าคอมตลอดเวลาที่มานั่งคอยเช็กอย่างเงี้ยก็ต้องอาศัยคนที่เป็นโบรกเกอร์ช่วยเรานะครับอืม Osteogenesis imperfecta บางทีพบ Dentinogenesis imperfecta นั่นแหละเนาะใช่ๆมันก็เจอได้นะครับพวกนี้มีตาสีฟ้าด้วยนะตาขาวเป็นสีฟ้าอาใช่ไหม Blue sclera ใช่ไหมครับกระดูกหักบ่อยๆตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้ยากลุ่มพวก Bisphosphonate ช่วยได้บ้าง แต่ยากลุ่มอื่นนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีการศึกษามากแค่ไหนเช่นพวก Teriparatide Romosozumab พวกเนี้ยนะครับ Bloody Mary ที่ผมพูดถึงอร่อยมากกินได้แค่ม็อกเทลแต่ไม่มีแอลกอฮอล์เรียกว่า Virgin Bloody Mary ถ้าผมอยู่บนเครื่องบินเนี่ยผมจะไม่สั่ง Bloody Mary แต่ผมจะสั่ง Bloody Mary Mix นะหมายถึงมันคือไอ้ Bloody Mary นี่แหละแต่ไม่มีวอดก้าข้างในนะมันมีพวกเผ็ดๆอยู่ข้างในอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ นั่งรถแล้วเวียนหัวอารมณ์เดียวกับ motion sickness ของคนที่ดูคนอื่นเล่นเกมแนว first person view ก็ประมาณนั้นนะครับเนาะteres minor major อืมน่าจะเป็น teres minor นะมัดเล็กกว่านะครับ major มันตัวอ้วนๆกว่าก่อนจะเล่น push ถ้าไม่วอร์มท่า internal external rotation จะรู้สึกเหมือนมันติดๆขัดๆก็ดีแล้วครับเราต้องวอร์มเนาะยิ่งเราอายุมากขึ้นทุกวันถ้าเราไม่วอร์มเดี๋ยวมันก็ได้เรื่องนะครับได้บาดเจ็บสักทีหนึ่งนะครับขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมานะครับ อืมดื่มแอลกอฮอล์แล้วพูดเยอะมากๆปกติก็พูดเยอะอยู่แล้วงั้นก็อย่าดื่มเยอะแล้วกันนะครับเดี๋ยวพูดมากนะเคยดื่มเบียร์2แก้วตอนสาวๆเมาแล้วง่วงนอนหลับเลยเนาะก็อย่าดื่มเยอะแล้วกันนะครับ Thailand กิจกล้ามสายโมเดลบิกินีต้องระวังสุดๆเพราะว่ามันจะใหญ่มันไม่มีทางใหญ่ไปกว่า Latissimus dorsi ได้จริงๆกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเราก็ Latissimus เนี่ยมันเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับ1996อยู่เตรียมน่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ ตอนนั้นอาจจะยังไม่เตรียมด้วยซ้ำไปเพราะว่าอ่าเตรียมผมเข้า97แถวๆนั้นน่ะนะครับหนังสือที่ว่าเขียนดีดูจากอะไรบ้างต้องอ่านเข้าไปก่อนเนาะแล้วก็ต้องดูว่าความรู้ของเขาเนี่ยมันเป็นความรู้ที่หาได้ง่ายทั่วไปหรือเปล่าถ้าเป็นความรู้ที่หาได้ง่ายทั่วไปนี่ถือว่าหนังสือธรรมดาแต่ถ้าเป็นความรู้ที่หาได้ยากเช่นการวิเคราะห์แล้วก็การใส่ประสบการณ์บางอย่างที่มันไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆอันเนี้ยถือว่าดีนะครับ ช่วงนี้ไหล่หลังติดบ่อยๆ สอนท่าคลายเส้นไหล่หลังติดไหล่หลังมันไม่ค่อยติดมากถ้ามันติดข้างหลังข้างหลังเนี่ยมันเอาไว้ดึงไปข้างหลังใช่ไหมถ้าเราจะคลายเราก็ต้องยืดแบบข้างหน้าไงยืดแล้วก็กลับตรงศอกเราก็ดึงแค่นี้เองให้หลังตรงให้ตรงเนี้ยมันยืดนะครับน่าจะสอบผ่านฉลุยไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไม่ได้ดูคลิป iPhone ที่เป็น drama เลยตอนนี้เขาลบไปแล้วนี่ครับเฉพาะตอนช่วงนั้นนะครับออกกำลังกายกับเมมเบอร์ยังจะเป็นไปได้มากกว่ากินเบียร์เลยหรือเปล่าครับนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่แน่ใจ เห็นหมอหลายท่านไปสมัครเป็นสวมีกฎเปลี่ยนบ้างจะดีโลกถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับผมก็ขี้เกียจไปสอบใหม่เหมือนกันนะครับอ่าเซนต์โดมินิกรุ่นอะไรรุ่น31ครับอืมตัวเองรหัสปตรีผมเซนต์โดมินิกรุ่น31นะครับแล้วก็เลขประจำตัว7501นี่อย่างเท่จำได้อีกต่างหากนะครับตอนเนี้ยมันหมื่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมจำไม่ได้แล้วล่าสุดไปเจอรุ่นน้องที่เพิ่งจบใหม่ก็รหัสเป็นหมื่นแล้วนะครับ อืม
ส่วนถ้าเป็นรหัสมหาลัยก็43นะครับ433433 5050 630รหัสที่จุฬา Rotator ครับแต่ก่อนเจ็บบ่อยมากพอออกกำลังกายใหม่ๆลองไปโหนบาร์มือเดียวจะแข็งแรงกว่ากายภาพมาหลายทีจริงๆ Rotator Cuff Exercise เนี่ยสำหรับผมนะผมทำท่านี้คุณถือเวตไว้อันหนึ่งตะแคงนอนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยกอย่างงี้มันมักจะช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าไอ้สิ่งที่อ่อนแอสุดอะมันมักจะเป็นเส้นเอ็นด้านหลังนี่แหละแล้วคุณเอาศอกไว้กับตัวแล้วถือเวตเบาๆเลยโลเดียวก็พอนะครับแต่ถ้าคุณเก่งกล้าสามารถคุณจะยก1มากกว่า1โลก็ได้นะแต่สำหรับผมก็แค่โลเดียวนะครับโลเดียวแล้วก็ดึงแต่ก็ไม่แน่บางทีก็เคย10โลเหมือนกันก็แล้วแต่วันนะครับสมัคร Sleep Tech นะต้องมาหัดนะออกกำลังกายแล้วกินเบียร์ต่อไม่น่าจะดีนะครับเปิดพอร์ตเจไปรวยลองลุยเลยนะครับหุ้นที่ไทยน่ากลัวก็ไม่แน่ใจแล้วแต่คนนะครับทำไมออกกำลังกายจนเหงื่อออกเยอะๆสามารถหลับได้ดีกว่าก่อนออกกำลังกายในห้องแอร์มันอาจจะเพลียมากกว่าก็ได้มั้งครับเนาะผมว่ามันน่าจะเพลียมากกว่านี่แหละมันร้อนแล้วก็เพลีย Thread the Needle ยืดไหล่หลังอืมก็แล้วแต่นะสำหรับผมไม่ค่อยใช้ท่านั้นเท่าไรจัดทริปไปทำ Sleep Test กับผมเลยอ๋อคงไม่นะขี้เกียจครับมีรายได้มากพอไม่จำเป็นต้องลงทุนคือรายได้ของคนเรามันไม่มีทางมากพออยู่แล้วครับไม่มีทางมากพอมีแต่ต้องพยายามหามากขึ้นแล้วก็ใช้จ่ายให้ลดลงสำหรับผมว่าเนี่ยคือผมไม่ใช่คนที่รวยที่สุดนะแต่เราก็ต้องการรวยขึ้นซึ่งมันก็ต้องพยายามบาลันซ์กับการที่เราต้องลดความอยากของเราลง ถ้าทำให้รวยมากขึ้นแล้วลดความอยากของเราลงเราก็จะดูรวยมากขึ้นงงเปล่านะอืม3641นั่นสิให้เดา3ตัวท้ายนั้นไม่รู้เหมือนกันนะอย่าไว้ใจให้คนเอาเงินไปลงทุนให้แม่เอาเงินไปลงทุนมากกว่านะครับต้องลองดูว่าเราจะไปทำอะไรอืมเป็นหมอต้องเป็นอาจารย์แพทย์ทุกคนเลยเปล่าไม่จำเป็นครับไม่ต้องเป็นก็ได้นะ excisional biopsy ตรง left clavicle lumbar ตรงตรวจเป็น necrotizing lymphadenitis คือมันก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้อะครับนะคือการอักเสบของต่อมน้ำเหลืองแล้วมันก็มีการตายของต่อมน้ำเหลืองเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้บอกว่าทำไมถึงเป็นนะครับดังนั้นต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขาตรวจนั่นแหละว่าเขาสงสัยว่าเป็นอะไรนะครับมีเทคนิคการขับถ่ายเขาเรียกอะไรกระเด้งไปไหนแล้วเทคนิคการขับถ่ายดีๆดื่มน้ำอาหารหายใจน้ำครับกินน้ำกินผักแค่นั้นเอง คุณหมอไม่ตอบเลยของพี่ครั้งที่2ไม่ได้แปลว่าคุณส่งมาหลายครั้งแล้วผมต้องตอบนะอย่างที่บอกว่าคนตอบเนี่ยผมตามใจผมดังนั้นถ้าผมเห็นแล้วผมอยากจะตอบก็ตอบนะครับอืมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะตอบเลยอะไรเงี้ยอย่างงั้นคุณไปหาหมอที่โรงพยาบาลเลยครับนะเพราะว่าที่เราตอบเนี่ยคือเราตอบด้วยเราอยากตอบเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผมเจอคำถามที่แบบผมไม่อยากตอบอย่างเงี้ยหรือว่าข้ามไปแล้วไม่ตอบ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่าวันเนี้ยเราคุยกับเมมเบอร์เป็นหลักงั้นเราตอบของเมมเบอร์ก่อนนะครับถ้าเกิดคุณด่วนมากเลยคุณไปห้องพยาบาลไปโรงพยาบาลตอนนี้เลยถูกไหมครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้คำตอบที่มันชัดเจนมากกว่าเนี้ยไปโรงพยาบาลแล้วก็ลองถามคุณหมอที่เขาตรวจคุณสิครับน่าจะง่ายดีที่สุดเนาะทานยาลดน้ำหนักได้หรือเปล่าถ้าคุณอยากทานก็ได้ครับ การจะทานยาไม่ทานยาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเองแล้วจริงๆคือการลดน้ำหนักเนี่ยมันตรงไปตรงมาที่สุดนะถ้าลดปริมาณแคลอรีให้มันน้อยแล้วใช้ออกไปให้เยอะยังไงน้ำหนักก็ต้องลงไม่มีทางที่มันจะไม่ลงนะครับไม่มีทางเลยด้วยนะนั่นแปลว่าคุณต้องทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องสักอย่างไม่กินเยอะเกินไปก็ใช้น้อยเกินไปสักอย่างนี่แหละนะครับไม่มีทางอื่นแล้วนะครับส่วนยาที่ใช้ลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้ทำให้น้ำหนักคุณหายไปไหนนะมันไปลดความอยากอาหารของคุณทำให้คุณกินลดลงแค่นั้นเลยซึ่งแปลว่าอะไรอะ
แปลว่าคุณจ่ายตังค์เพื่อให้คุณไม่ต้องกินข้าวแทนที่คุณจะจ่ายตังค์แล้วได้กินข้าวนี่คุณจ่ายตังค์ให้คุณไม่ต้องกินข้าวคุณต้องเลือกเอาแล้วกันว่าคุณอยากจะพึ่งยาหรือเปล่าหรือว่าคุณอยากจะทดลองด้วยตัวเองให้แน่ใจว่าคุณกินอะไรไม่ผิดนะครับเคยเรียนพิเศษภาคภาษาอังกฤษไหมไม่เคยครับดูเล็บขบแล้วน้ำลายไหลแปลกไหมครับไม่แปลกครับคุณอาจจะอยากกินเล็บขบของเขาก็ได้นะครับเป็นแผลที่เท้าจากเบาหวานระยะเวลาการลุกลามของแผลใช้เวลาหลายวันหรือเปล่าครับก็เป็นวันได้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่คนเขาจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีแผลตรงนั้นแล้วนะครับมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับงั้นคนที่เป็นเบาหวานจะต้องตรวจเท้าตัวเองทุกวันให้แน่ใจว่าไม่มีแผลถ้ามีก็ต้องรีบไปรักษานะครับ ใช้สเตียรอยด์แล้วการหายใจผิดปกติหอบออกซิเจนต่ำถ้าหัวใจเต้นเร็วแม้ตอนนอนนะไม่เทกก็ตุ่มขึ้นจนเสียอันเนี้ยบางทีเราต้องไปถามคุณหมอว่ามันเป็นอะไรมันสเตียรอยด์มันไม่ทำให้การหายใจมันผิดปกตินะครับมันไม่ทำให้เป็นแบบนั้นต้องไปหาเหตุผลอื่นก่อนว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับเล่นกล้ามเหมือน Hugh Jackman คงไม่นะครับเล่นตามที่ผมอยากจะเล่นพอแล้วนะครับเที่ยวกลางเต็นท์นอนกลางป่าสงสัยไม่ได้นอนชวนเล่นเกมเอ่อไม่นะผมไม่ค่อยชอบชวนใครเล่นเกมผมชอบนอนของผมเนี่ย ถ้าไปกลางป่าคงจะแบบนั่งฟังอะไรไปเรื่อยๆนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าอันนี้อะไรเอ่อออกกำลังกายแบบ Tabata ผมไม่ค่อยทำ Tabata ครับมันเยอะเกินนะครับคือเดี๋ยวเนี้ยผมจะใช้เป็น Circuit Training เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเหนื่อยนะน่าชอบมากกว่านะครับขอบคุณคุณชนแล้วก็คุณศศิประภานะครับที่สนับสนุนมานะครับถ้าไปลงทุนกับเจเจขาดทุนแล้วโดนประจานออกช่องเดี๋ยวเอาหน้าเจเจมาแปะไว้ตรงนี้เอ่อ ลดค่าใช้จ่ายเราก็จะมีเงินมากขึ้นนั่นสิ41หวยงวดนี้อันนี้ผมจะไปรู้ได้ยังไงนะครับโรงพยาบาลมีกฎต้องหยุดก่อนทำงานที่ใหม่ไม่มีครับผมไปกี่โมงทันเลี้ยงให้สนุกเดี๋ยวก็สักพักก็คงไปแล้วมั้งครับเดี๋ยวไปหาเลิกใช้บาร์วิดพื้นแล้วใช้ยิมนาสติกริงแทนก็ดีนะครับผมยังไม่เคยซื้อมันมาใช้เลยคือตอนเนี้ยจริงๆอยากได้นะพวก Parallels หรือพวกพวกริงพวกเนี้ยแต่ว่ากำลังจะย้ายที่อะไม่อยากจะหาของมาเป็นภาระตัวเอง ถึงแม้มันจะเล็กแค่ไหนมันก็ยังเป็นของอยู่ดีอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะเอามันมาตอนนี้มีแต่แบบพอจะย้ายบ้านทีหนึ่งเนี่ยคืออยากจะรีบๆเอาของโยนทิ้งเอาไปขายเอาไปอะไรให้หมดนะเพราะว่ามันรวมมาแล้วเต็มไปหมดเลยอย่างห้องเนี้ยคือวันก่อนย้ายพวกของกล่องๆออกไปอะยังเยอะเลยนะครับแล้วโชคดีรู้สึกตัวเองโชคดีมากที่เราเล่นกล้ามมาไม่งั้นน่ะคงซวยแน่นอนมันหนักมากเลยขนาดเราเล่นมาแล้วยังหนักมากอยู่เลยนะครับยกจากตรงนี้เดินออกไปข้างหน้าเอาไปใส่รถเนี่ยอื้อฮือ กล่องก็แบบอ้วนๆใหญ่ๆ4กล่องอย่างเงี้ยน้ำหนักแต่ละอันก็ไม่รู้เท่าไรนะแต่หนักมากเหมือนกันยิ่งแบกแล้วก็เดินไกลขนาดนั้นเดินแล้วก็ร้อนอีกต่างหากนะครับเมื่อยเลยนะถามเพื่อนที่ทำงานกับคนอเมริกาคนที่อายุอเมริกาเกษียณคือ65เกษียณเมื่อวันเกิดของตัวเองที่ทำงานอันนี้ผมก็ไม่เห็นมันเป็นอย่างนั้นนะก็เห็นคนทำงานนานกว่านั้นนะครับเสื้อขาวที่ใส่ปีละครั้งไม่ต้องคืนครับเอากลับบ้านได้เลยนะ สมัยก่อนเล่นหุ้นแล้วขาดทุนสามารถคืนได้ด้วยเพราะไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ในการ match order พวก trade order เขาก็แปลกดีนะครับคุณชนชอบลูกโป่งนี่จริงๆคุณชนน่าจะไปเป่าลูกโป่งเนาะเป่าเล่นที่บ้านเนี่ยครับตอนเก็บของย้ายโรงพยาบาลบางอย่างเกือบยกให้คนอื่นมายกไปด้วยมันหนักจริงๆนะผมก็ยกแล้วมันหนักมากเหมือนกันคลิปแอปเปิลที่ drama มีความเห็นอย่างไรดูแล้วครับ ผมดูตั้งแต่ก่อนมันลบแล้วด้วยซ้ำไปนะครับก็เป็นคนผมเป็นคนชอบกินเผือกเหมือนกันพวกคุณนี่แหละนะครับโดยเฉพาะเผือกร้อนๆเนี่ยกินไม่เกลี้ยงเลยนะครับก็ดูแล้วนะผมมองว่า
คือผมไม่ได้คิดอะไรกับคลิปพวกนั้นเลยนะผมคือผมไม่เคยคิดว่าแบบเฮ้ยเขาจะดูถูกประเทศไทยอะไรแต่ผมเข้าใจในมุมมองของคนที่เขาทำนะครับว่าบางทีเนี่ยเขาลืมคิดไปด้วยซ้ำไปว่าทำออกมาแล้วคนดูมันจะรู้สึกว่าโดนดูถูกนะครับซึ่งผมเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเป็น threshold ในการที่จะไม่ชอบอะไรเนี่ยสูงมากดังนั้นหมายความว่ามันมีอะไรมานิดหน่อยผมจะไม่ค่อย drama มันก็ช่างมันอะไรไม่ค่อยแคร์แล้วถ้าผมดูผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรนะ แต่พอคิดไปคิดมาถ้าคิดให้ได้เหมือนคนที่เขาแบบ drama กันเยอะๆมันก็ใช่เหมือนกันนะทำไมมันทำให้ประเทศไทยของเราดูเหมือนโน่นล้าหลังถอยไป50ปีที่แล้วมีแต่ปัญหาอันนั้นก็หายนี่ก็ไม่ดีนี่ก็เก่าแอร์ก็ไม่มีอะไรเงี้ยนะครับก็เข้าใจได้นะครับซึ่งมันไม่ใช่ประเทศไทยปัจจุบันแล้วก็ทำให้บางทีเนี่ยถ้าคุณมาอเมริกาเนี่ยบางคนที่เขาไม่รู้จักประเทศไทยเนี่ยแล้วเขาไปดูสารคดีประเทศไทยก็จะถามคุณเลยว่าเฮ้ยที่ประเทศไทยอะคุณขี่ช้างไปโรงเรียนหรือเปล่า ขี่ช้างไปโรงเรียนบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเขาขับรถกันไปโรงเรียนแล้วนั่งรถ2แถวมอเตอร์ไซค์อย่างงี้ก็มีเราไม่ได้ขี่ช้างไปโรงเรียนนะครับก็บางคนจะที่มาใหม่ๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยถูก offend คือถูกฝรั่งมันดูถูกอะไรกันขนาดนั้นนะซึ่งจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหานะครับ แต่สำหรับผมมองว่ามันก็มองได้2แง่นะแต่ถ้าผมเป็นแอปเปิลก็คงจะทำแบบเดียวกันอะคือถ้าทำออกมาแล้วมันมีปัญหาเราก็เอาออกมาเสียนะครับแต่สำหรับผมเฉยๆนะแล้วผมก็ยังใช้ของแอปเปิลต่อไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าการที่ถ้าเราไม่ชอบเขาแล้วเราจะต้องไม่ใช้นะครับอืมตรวจหัวใจแบบละเอียดตรวจอะไรบ้างซักประวัติก่อนเลยครับประวัติเนี่ยต้องละเอียดที่สุดแล้วถึงจะบอกได้ต่อไปว่าควรทำอะไรมันไม่ใช่บอกว่าเราไป Echo เราไปทำอะไรพวกนี้มาแล้วถือว่าเราไม่เป็นอะไรก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้นเสียหน่อยนะครับประวัติเนี่ยสำคัญสุดถ้าเราไม่มีประวัติที่ดีมันก็จะไม่สามารถบอกได้ว่าเอ๊ะเราต่อไปเราควรจะต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมนะครับเลยบ่อยตอนกลางคืนก็ส่วนใหญ่พวกกินอะไรที่มันมีลมเข้าไปเยอะๆหรือท้องอืดกรดไหลย้อนพวกนี้แหละนะครับ คลิปโฆษณา Amazing Thailand นี่ว่า drama มากกว่าประเทศไทยมีปลาวาฬด้วยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเคยเป่าลูกโป่งเป่าไม่ออกมันขมๆด้วยก็ต้องหัดเนาะบางทีเราอาจจะต้องหัดดูน้องหมีเนยชวนไปแสดงเป็นหมีเนยก็ได้นะครับอืมใช่ตามใจไม่ตอบก็ไม่ตอบก็แน่นอนสิครับเรื่องผมนะผมไม่ตอบก็เรื่องผมตอนนี้อายุ50ผิวแห้งมากอันนี้อาจจะต้องอ่าดูแลเรื่องพวกครีมอาบน้ำถ้าบางทีครีมบางอย่างมันทำให้เราผิวแห้งมันก็จะยิ่งเป็นบางคนแพ้ก็จะแห้งไปใหญ่นะครับแล้วกินอาหารที่มันมีไขมันดีเพิ่มขึ้นแล้วก็ทาครีมบำรุงผิวอันนี้ก็ช่วยนะครับทำอะไรกับทาง TikTok นี่ไม่รู้เหมือนกัน Binge eating ก็คือพวกที่แบบอยู่ๆอยากกินก็กินเข้าไปทีเดียวเยอะๆนะครับมันก็จะกลายเป็นหมูตอนนะกินรวดแล้วอ้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นกินทีเดียวเยอะๆกว่าปกติโดยเฉพาะบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอ่ารู้สึกผิดอย่างเงี้ยที่กินแต่พอมันอยากกินมากๆมันห้ามตัวเองไม่ไหวก็กินแหลกเลยกินแหลกเสร็จปุ๊บก็จะมารู้สึกผิดก็จะไปล้วงคออ้วกออกมาก็จะเป็นกลุ่มพวก Bulimia อะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะ Binge eating กินแหลกนะครับพวกนี้แก้ยากด้วยปวดบ่าไหล่ซ้ายมา1 ปีไม่หายถ้ายกเวตจะหายหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้ครับต้องไปถามนักกายภาพดูว่าเราเป็นอะไรนะครับ ยกปุ๋ยสวนทุเรียน20กิโลรู้สึกตัวเองทำได้ดีขึ้นก็ดีแล้วครับดื่มน้ำมะเขือเทศปั่นทุกวันดีไหมก็ถ้าดื่มแล้วรู้สึกดีก็ดื่มนะครับแต่คุณต้องแน่ใจก่อนว่าในนั้นไม่ได้มีน้ำตาลอะไรนะเพราะว่าคุณเพิ่งบอกผมเองว่าคุณลดน้ำหนักไม่ได้นะครับต้องระวังเรื่องพวกนั้นนะครับหมวกกางเกงตลกที่เขามาใส่ในโฆษณา Apple หาได้จากตลาดจริงๆก็นั่นสิเนาะน้ำหอมในคลังผมจะขนย้ายเก็บมีกล่องเก็บไปครับพี่ลูกช้างลมเยอะเนาะ ก็น่าจะดีนะครับถ้าเราใช้การเป่าแล้วก็เป่าลูกโป่งรูปช้างอันนี้น่าสนใจมากกว่านะครับอืม
ลองหาไขมันดีมาทานเพิ่มอะโวคาโดอะไขมันดีนะครับบางทีบางคนกิน Fish Oil ก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้มีเครื่องเป่าสูบลมแล้วนั่นสินะครับถ้าเป่าลูกโป่งไม่ได้ลองไปเล่นเป่าอ่าหมากฝรั่งก่อนไหมหมากฝรั่งเนี่ยมันเอามาเป่าลูกโป่งได้นะครับน่าสนุกออกนี่ผมก็ไม่ได้ไปซื้อมันมานานแล้วมันขมๆด้วยก็ลองเอาน้ำตาลมาทาไหมครับมันจะได้อร่อยอืมน่าจะต้องลองเล่นนะครับ ไปลองยกเวตดูบ้างดีเลยครับยกเวตมันผมชอบนะมันได้หลายอย่างดีแต่นี้เมื่อวานไม่ได้ยกเพราะว่าไปยกกล่องพวกนั้นมันก็หนักพอแล้วนะครับ Fluoxetine กินสลับวันกับ Sertraline ได้หรือเปล่าออกฤทธิ์คล้ายกันต้องกินตัวเดียวแนะนำว่ากินตัวเดียวครับแต่ถ้าคุณอยากจะกินสลับอะแล้วแต่เลยนะครับสำหรับผมมันไม่มีประโยชน์ที่จะกินสลับไปสลับมานะครับอืมคุณแม่มะเหมี่ยวขอบคุณมากครับที่สนับสนุนมานะครับอืม HDL เพิ่มได้จากการนอนที่ดีด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่ค่อยครับได้อย่างเดียวคือการออกกำลังกายที่ต้องหนักเพียงพอนะครับมันถึงจะขึ้นนะครับเคยเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์ไหมเคยครับมันเหม็นไม่ค่อยชอบนะครับถ้าเราเวต rotator cuff หัวไหล่มันจะใหญ่ขึ้นไหมไม่ครับ rotator cuff เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างในเราไม่ค่อยเห็นนะครับแต่มันสมควรจะเล่นเพราะว่าถ้าเกิดคุณเล่นหัวไหล่เยอะๆแล้วไม่ได้เล่น rotator cuff เนี่ยมันจะบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ หมอฟันต้องเป่าลูกโป่งอ่าอันนี้เป่าให้เด็กหรือเปล่าเด็กๆผมไปหาหมอฟันเขาจะให้ลูกโป่งมาอันหนึ่งนะลูกโป่งกับสติกเกอร์เนี่ยให้ได้ประจำเลยตอนไปหาหมอฟันเด็กเขาจะเป็นลูกโป่งบางทีก็ลูกโป่งธรรมดาบางทีก็ลูกโป่งรูปสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนโตไปแล้วไม่มีหมอคนไหนให้ผมเลยนะผมไปทำฟันแล้วก็ไม่เคยได้สติกเกอร์ไม่เคยได้ลูกโป่งไม่เคยได้ของเล่นกลับมาบ้านเลยตอนนี้ก็เลยแบบเด็กๆเราจ่ายตังค์เขามากกว่าปกติหรือเปล่าเขาถึงแถมลูกโป่งมาให้ตอนโตเราจ่ายตังค์น้อยแล้วเขาไม่ให้ลูกโป่งเราหรือเปล่าหรือมันเพราะว่าลูกโป่งมันแพงขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อืม Pseudoephedrine สะสมที่บ้านเยอะมีคนขอแบ่งถือว่าผิดหรือเปล่าก็ถ้าเขาเอาไปกินเพื่อให้มันมีความสุขก็ผิดเนาะแต่ถ้ากินเพื่อรักษาก็คงไม่ผิดนะครับวันไหนนอนพื้นมีเต็นท์หรือยังไม่มีนะครับแพ็กถึง50กล่องไหมไม่ถึงนะครับ20กว่ากล่องนะครับ Cholesterol ลดไขมันมีผลข้างเคียงไหมมีคือมันจะไม่ค่อยลดครับ ฝึก Push up ที่แนะนำกำลังพยายามอยู่เหนื่อยมากเลยทำได้ไม่กี่ครั้งวิดกำแพงก่อนก็ได้นะครับผู้หญิงเนี่ย Push up ยากกว่าผู้ชายแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นธรรมดานะครับมันเพราะว่ากล้ามเนื้อของผู้หญิงตรงเนี้ยมันไม่แข็งแรงเท่าผู้ชายนะครับแต่ผมเคยทำวิดีโอเรื่อง Push up ไปแล้วเนาะลองไปลองไปดูได้นะครับแต่ถ้าสอนวิดกำแพงจะอยู่ในเฉพาะเมมเบอร์เท่านั้นผมไม่ได้เอามาปล่อยไว้ในช่องทั่วไปนะครับอืม เป่าให้เด็กนั่นเป่าเป็นดอกไม้มีสติกเกอร์ดินสอให้เลือกเพื่อเป็นรีวอร์ดให้เด็กๆแต่เด็กอยากมาทำฟันอีกผมก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ผมไม่เคยได้เลยเดี๋ยวเนี้ยครับไปทำฟันก็คุยกับคุณหมอเขาแต่คุณหมอของผมเนี่ยเขาดีนะผมชอบเขาอยู่เก่งเลยแหละนะครับคือบางทีแค่เราคุยกับหมอที่ทำฟันให้แล้วเราจะรู้เลยว่าอ๋อคนนี้เขาเก่งทำดีอะไรเงี้ยเราจะเข้าใจนะครับแต่เราก็ไม่เคยได้ของเล่นนะครับ เดี๋ยวนี้ไปไหนก็ไม่เคยได้ของเล่นอะไรไปหาหมอซึ่งสมัยก่อนตอนเด็กๆใช่ไหมหาหมอธรรมดาเวลาเราไปฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยถ้าไปโรงพยาบาลทั่วไปฉีดเขาก็จะให้สติกเกอร์เรามาอันหนึ่งหรือวิตามินซีมาอย่างเงี้ยอร่อยอย่างเงี้ยเราก็ชอบกินตอนเนี้ยไปหานะไม่เห็นได้เลยขี้เหนียวจังอะหมอพวกเนี้ยอะไรวะใช่ไหมผมยังไม่เคยได้ขนมอ่าสติกเกอร์ก็ไม่ได้ สมัยก่อนแบบสมมุติวันวาเลนไทน์เด็กเขาจะไอ้สติกเกอร์มาแปะเสื้อแต่ก่อนตอนเด็กๆไปโรงบาลเนี่ยเขาก็จะให้เหมือนกันอาจจะเป็นสัตว์เป็นรูปการ์ตูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไปนะไม่เคยได้เลยไม่รู้ทำไมนะหรือพวกคุณไปแล้วได้กันถ้าไปแล้วได้ก็มาบอกผมด้วยนะผมก็อยากได้เหมือนกันต้องไปเรียนรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้นะไม่เคยกลัวทำฟันเลยไม่ได้ของเล่นเลย
ต้องทำเป็นกลัวอืมก็ไม่น่าใช่นะตอนเด็กๆผมก็ไม่ได้กลัวทำฟันแต่ผมก็ได้นะใช้เด็กเดือนละกี่กิกอ่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเยอะอยู่นะครับของผมที่อเมริกามันเป็น unlimited คือใช้เท่าไรก็ได้นะครับชอบลูกโป่งทำเป็นรูปอะไรเออมันทำเป็นรูปอะไรได้บ้างครับถ้าอยากให้ทำลูกโป่งเหรอผมอยากให้ทำเป็นรูปหอยทากอะครับดูท่าจะเจ๋งนะครับไม่มีหมอคนไหนกล้าให้มั้งไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะครับ อยากได้ของเล่นใหญ่ๆต้องไปทำฟันกับนักศึกษาทันตแพทย์เห็นน้องซื้อมาแล้วอายเลยเออนั่นสิเนาะนั่งบนเครื่องบินได้ของเล่นตอนนี้ก็ไม่ได้ตอนเด็กผมเคยได้นะตอนเด็กๆได้ของเล่นจากเครื่องบินเยอะแยะไปหมดเลยได้ของดีๆมาเล่นเยอะด้วยนะครับคุณพี่พราวสอบเข้าหมอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้สอบได้มาเป็นรุ่นน้องของพวกผมแล้วกันสอบเข้าที่ไหนดีสอบเข้ารอบพอร์ตโฟลิโอหรือสอบเข้ารอบปกติหรือสอบอะไรนะก็ ยังไงก็ขอให้สอบได้แล้วกันนะครับเราจะได้มาเป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพกันแล้วถึงเวลานั้นเนี่ยเอ่อน้องอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมแทนก็ได้นะเพราะว่าตอนนั้นผมคงแก่มากแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ความรู้ก็คงจะไม่ขนาดตอนนี้นะครับอาจจะติดตามอะไรไม่ทันตอนนี้คงจะช่วยได้อยู่แล้วเดี๋ยวพอตอนเราแก่เนี่ยเราต้องมาพึ่งน้องพวกนี้นี่แหละนะครับผมอายุเท่าไรผมอายุ42ครับอืม 42แต่ว่าผมออกกำลังกายบ่อยนะเพราะฉะนั้นก็จะแข็งแรงนิดหนึ่งอาจจะไม่แข็งแรงที่สุดแต่แข็งแรงนิดหนึ่งนะครับหอยหลอดผมชอบหอยหลอดมากเวลาผมจะด่าใครผมจะชอบด่ามันว่าไอ้หอยหลอดนะครับซึ่งไม่รู้จริงๆแปลว่าอะไรเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นคำที่มันเจ๋งดีแล้วมันก็ดูน่าอร่อยด้วยเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ประเทศไทยเนี่ยผมจะชอบกินหอยหลอดผัดฉ่านะครับเพราะมันอร่อยผมก็เลยคิดว่ามันมีคนด่าว่าหอยหลอดด้วยเหรอมันด่าว่าของดีเนาะ หอยหลอดน่าจะเป็นอะไรที่อร่อยเนาะมันเผ็ดใช่หอยหลอดผัดฉ่ามันก็จะเผ็ดๆนิดหนึ่งแล้วมันก็อร่อยมันใช้เป็นคำด่าได้ไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ก็จะชอบด่าว่าเนี่ยแหละหอยหลอดตูดหมึกอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็ไม่รู้ว่าตูดหมึกมันไม่ดียังไงเหมือนกันมันก็น่าจะดีใช่ไหมหรือแบบมันอาจจะไม่ดีก็ได้ตูดดำคงไม่มีใครอยากตูดดำถูกไหมมันเป็นหมึกเนาะวิดพื้นวันละ60ครั้งวันเว้นวันโอ้โฮมันทำได้ยังไงเนี่ย อันนี้คือคุณเรนนี่คุณไม่ใช่มนุษย์ปกติแล้วนะครับผู้หญิงวิดพื้นวันละ60ครั้งนี่มันอันนี้คือระดับเทพแล้วนะครับอันนี้คือต้องเป็นผู้หญิงระดับเทพแล้วผู้หญิงเนี่ยวิดพื้นแค่วันละครั้งเนี่ยผมว่ามันยังยากมากเลยนี่60ครั้งนี่คือโอ้โฮน่าจะแข็งแกร่งกว่าผู้ชายนะครับผมไม่ได้วิดพื้นบ่อยๆมานานแล้วคือสมัยก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งวิดวันละ100ทุกครั้ง100นี่คือ100ติดกันนะ ทำได้ไหวไม่ไหวยังไงก็จะทำให้100อะแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ก็แบบนานๆทีถ้าให้ทำตอนนี้ก็คงจะวิดได้ประมาณ50ทีมั้ง50-60ทีไม่ค่อยเกินนี้เตรียมตุ๊กตาไหนใส่กระเป๋าบินไปเป็นเพื่อน Rosie ก็เอาไปทั้งหมดนั่นแหละครับเคยแต่โดนด่าว่าตูดหมึกก็ขึ้นอยู่กับคุณยอมรับหรือเปล่าถ้าคุณไม่ยอมรับคุณอยากจะไปเถียงเขาคุณบอกว่าคุณจะเปิดตูดให้เขาดูไหมว่าตูดคุณหมึกจริงหรือเปล่านะผมก็ว่ามันก็ไม่น่าจะดีเนาะเราเก็บตูดไว้ดูคนเดียวดีกว่านะครับหอยหลอดลูกโป่งอันนี้น่าสนใจ ไปซื้อยิมนาสติกลิงมามิติใหม่ของการออกกำลังกายอุปกรณ์นี้ถูกจัดอยู่ใน Tier S Must Have คุณคุณอาร์มนี่ป้ายยามากเลยเดี๋ยวต้องไปหามาใช้บ้างเดี๋ยวรอผมย้ายบ้านก่อนย้ายให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวดูว่าอุปกรณ์ไหนน่าใช้เดี๋ยวไปซื้อมาบ้างนะครับผมก็อยากได้ริงมาเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเราอยากฝึก Muscle Up แบบริงนะมันน่าจะสนุกดีนะครับเล่นตุ๊กตาเหมือนกันหมามันก็จะชอบหมามันชอบเล่นนะครับอืม อันนี้อะไรเป็น AIHA ปวดข้อหมอบอกว่าโดนน้ำเย็นจะปวดมากขึ้นอ๋อเดี๋ยวมันอาจจะเป็นคนละโรคหรือมันจะเป็นโรคเดียวกันก็ได้เพราะว่า AIHA เนี่ยมันคือ Autoimmune Hemolytic Anemia คือเรามีภูมิต้านทานผิดปกติ
แล้วมันทำให้เม็ดเลือดแดงมันแตกนะครับซึ่งมันพบเดี่ยวๆก็ได้หรือพบร่วมกับโรคทางภูมิคุ้มกันอย่างอื่นก็ได้นะครับถ้าบางคนปวดข้อเพราะโรคอื่นมันก็เป็นเพราะโรคอื่นแต่ AIHA เนี่ยมันมี Warm AIHA กับCold AIHA นะครับถ้า Cold เนี่ยคือโดนความเย็นแล้วเม็ดเลือดแดงมันจะแตกถ้าเป็น Warm เนี่ยโดนความร้อนหรือห้องธรรมดามันก็แตกได้นะครับ Cold AIHA เนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะมันจะมีแอนติบอดีแปลกประหลาดตัวหนึ่งซึ่งโดยทั่วไปถ้าเป็น Cold Type เนี่ยมักจะเป็นแอนติบอดีชนิด IgM นะครับแต่มันจะมีแอนติบอดีชนิดหนึ่งเนี่ยที่เป็น IgG เรียกว่า Donut-Landsteiner Antibody ทำให้เกิด Cold AIHA ได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ความรู้แบบสมัยเรียนปี5ที่คณะแพทย์ Donut-Landsteiner น่าจะเป็นอันนี้ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เป็น Cold Type AIHA จาก Donut-Landsteiner Antibody เนี่ยคุณโดนน้ำเย็นก็ยิ่งเป็นนะครับถ้าเกิดว่าปลายนิ้วเย็นบางคนที่เขากังวลในโรคบางโรคคือ Raynaud Phenomenon คือเส้นเลือดตรงนิ้วเนี่ยมันจะหดตัวทำให้นิ้วข้างนั้นน่ะเลือดไม่ไปเลี้ยงมันก็จะปวดแล้วก็นิ้วกลายเป็นสีขาวได้นะครับโดยเฉพาะแหละที่โดนอะไรเย็นๆนะครับไม้ที่ใส่เป่าให้โรซี่ขึ้นเครื่องอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูนะครับเครื่อง TRX มาเล่นก่อนมไม่ค่อยอยากทำประตูบ้านเขาพังนะเพราะว่าผมก็ไม่เช่าเขาอยู่เหมือนกันนะครับ เคยเห็นนักล่าหอยหลอดจับหอยหลอดมาวางขายโดยการหยอดปูนลงในรูเออผมก็เคยเห็นเขาทำอย่างนั้นเหมือนกันแต่ถ้าถามผมนะผมคงไม่ทำคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบฆ่าสัตว์อะไรเลยเด็กๆเนี่ยฆ่าประจำเลยเพราะว่ามันดีนะครับยุงมดเนี่ยตายแน่นอนเจอข้าพเจ้าตบให้ตายให้หมดเลยแมลงสาบเนี่ยสนุกเลยคือโตขึ้นมาเรารู้สึกสงสารสัตว์พวกเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีทางสู้เราอะเราฉลาดกว่ามันเราตัวใหญ่กว่ามันแล้วมันก็พยายามจะมีชีวิตรอดของมันแล้วเราจะไปฆ่ามันอีกเนี่ยนะ อย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยอยากนะครับแต่จริงๆนึกถึงตอนสมัยก่อนมันก็มันดีเหมือนกันใช่ไหมเอาเอาไม้ตียุงไปไล่ตีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาดูว่าเราได้กี่ตัวใช่ไหมประดิษฐ์เครื่องดักยุงสนุกเลยดักแมงวันไปแมงวันนี่ผมไม่ได้ใช้ไม้ตีนะผมเอาหนังสติ๊กไปไล่ยิงมันก็เรารวบรวมหนังสติ๊กมาเยอะๆได้เป็นพวงแล้วก็มาห้อยไว้กับแขน แล้วก็ดึงมาทีละอันแล้วก็ยิงแมงวันยิงจนกระทั่งมันหมดถังขยะเลยคือไม่มีแมงวันมาตอมถังขยะบ้านผมเลยสักนิดเดียวนะครับเพราะว่ายิงตายหมดส่วนเวลาน้ำท่วมแมลงสาบออกมาเราก็เอาอย่างนั้นเหมือนกันไอ้นี่แบบเด็กซนมากเอาไม้แบตไปแล้วก็มันบินใช่ไหมดีบินมาเลยเราจะตบทีละตัว2ตัวที่มันบินๆลอยมานี่แหละเราชอบมากแมลงสาบบินคือเด็กๆผมชอบมากเลยนะแมลงสาบบินยิ่งสนุกเพราะว่าถ้ามันไม่บินเนี่ยมันก็ดึกๆๆอยู่ตรงพื้นนะ หรือไม่ก็ว่ายน้ำมาแล้วมันก็แบบตีมันไม่มันอะเวลามันต้องแบบเวลาคุณสมมุติคุณตีแบดใช่ไหมแข่งกับเพื่อนอะเพื่อนต้องตีเก่งๆมันถึงจะสนุกใช่ไหมถ้าเพื่อนแบบเอ่อตีลูกตุ๊บหล่นลงมาอย่างเงี้ยคุณจะไปสนุกได้ไงแมงสาบก็เหมือนกันถ้ามันไม่บินเนี่ยเราตีมันไม่มันเหมือนแบบตีแมงสาบไม่มีทางสู้อะมันเดินๆอยู่เฉยๆแล้วก็พัวทีหนึ่งไม่สนุกแต่ถ้ามันบินเนี่ยเฮ้ยมันยังแบบหลบได้ใช่ไหมอืม แต่ตอนนี้ก็ไม่อยากทำแล้วนะเพราะว่ามันสงสารพวกนี้ไอ้พวกตัวนี้มันนะครับผมก็จะไม่ค่อยอยากอะไรพวกนี้แล้วถ้าไปร้านอาหารทะเลที่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณสามารถชี้ปลาชี้กุ้งชี้ปูแล้วเอาตัวไหนเอามาทำได้เนี่ยอันเนี้ยเราไม่เอาบอกคุณเลือกมาแล้วกันเอาสักตัวหนึ่งคือเราไม่อยากจะชี้ให้มันตายเนาะอืมไปเจอน้องหมอสกินทนหนึ่งตัวเล็กทำ Hanging LC Barbell Snatch ได้25โลเป็นหมอ EMER เนาะ High Push Up ได้ทำได้เลย อันนี้แบบเก่งเนาะทำได้ยังไงไม่รู้ผมอะทำไม่ได้เนาะจริงๆคนเห็นผมออกกำลังกายก็ไม่น่าจะทำได้เยอะผมว่าพวกคุณน่ะออกกำลังกายได้มากกว่าผมเสียอีกนะครับน่ากลัวแมลงสาบบินโอ๊ยไม่น่ากลัวอะไรหรอกครับวิตามินดี20.33ไว้กิน D3 เม็ดละพันสัปดาห์ละเม็ดน้อยไปไหมน้อยไปครับไปถามหมอยเลยครับ D3 มันคือแบบสัปดาห์ละ1เม็ดเนี่ยไม่พออยู่แล้วต้องสัปดาห์ละ20,000ยูนิตเนี่ย50,000ยูนิตเนี่ยโดยปกติถ้าเป็นพวกนี้ผมจะให้กิน50,000 International Unit ไปเลยกิน20,000ถึง50,000ไปเลยนะครับตอนเป็นเด็กใจดีนะครับเอานกบาดเจ็บมารักษาด้วยพอผ่าน3วันนกมันตายไม่ยอมกินอาหารนั่นสิมันก็เป็นแบบนี้ได้นะแมงสาบบินมันก็โจมตีไม่ได้หรอกครับเราชนะมันอยู่แล้ว
กินนายชิลลาฟลัดอันตรายไหมครับไม่อันตรายครับมันเป็นปกตินะครับวิตกกังวลเป็นโรคได้ไหมครับได้ครับผู้ป่วยอัลไซเมอร์จะมีอาการซึมเศร้าร่วมด้วยไหมครับร่วมด้วยได้ครับไม่มีปัญหามันก็เจอแบบนั้นได้อยู่ดีโอ้2ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราต้องไปแล้วดีกว่าเนาะตอนเด็กๆจับจิ้งจกมาด้วยไหมครับไม่จับครับเพราะว่าไปจับทีไรแล้วหางมันขาดเราก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปจับมันเดี๋ยวมันตายนะครับแต่ตอนหลังมารู้ว่าหางมันงอกมาใหม่ก็ตอนนั้นก็โตพอที่จะไม่อยากจะทำร้ายสัตว์แล้วก็เลยไม่อยากไปจับมันอีกนะครับถ้ารู้ตั้งแต่เด็กเนี่ยจิ้งจกมั่งหมดบ้านแน่นอนจิ้งจกตุ๊กแกตัวอะไรจับมาให้หมดเลยนะครับเพราะเด็กๆเราชอบแกล้งสัตว์นะครับสนุกดีแต่โตมาก็รู้สึกไม่ค่อยอยากจะแกล้งมันแล้วเนาะมันก็พยายามจะอยู่ของมันน่ะแล้วลองคิดดูถ้าเราเดินๆอยู่ตามถนนตามห้องอย่างเงี้ยแล้วมันมีคนมาแอ๋ไอ้คนนี้แม่งน่าเอาไม้มาตีหัวมันเหลือเกินอะไรเงี้ยแล้วคุณโดนตีอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณก็ไม่ชอบใช่ไหมหรือว่ามามาดึงแขนคุณอย่างงี้คุณก็ไม่ชอบหรือว่าหรือถ้าเกิดคุณแบบเป็นเห็นอะไรกิ้งก่าหรือจิ้งจกหรือตัวอะไรเงี้ยแล้วคุณเห็นมันแบบน่าเกลียดจังเลยไอ้ตัวเนี้ยน่าเกลียดๆนะ แมลงสาบโอ้โฮอุบาทถ้าเกิดคุณเดินอยู่ข้างๆทางแล้วมีคนมาชี้ไอ้นี่หน้าตาอุบาทมากเลยโอ้โฮเหม็นโอ้โฮดูอีอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกไงนะครับผมก็อย่างงั้นแหละครับผมก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าถ้าผมเจอตัวอะไรแปลกๆพวกเนี้ยเราไม่อยากไปตัดสินใจมันว่าแบบไม่อยากไปบุลลีหน้าตาว่าเฮ้ยตุ๊กแกหน้าตาน่าเกลียดนะคุณเป็นแมลงสาบโอ้หน้าตาอุบาทมากเลยทำไมถึงต้องเป็นสีน้ำตาลทำไมต้องมีปีกทำไมต้องบินได้ทำไมมันต้องมีท้องเป็นเส้นๆด้วย มันอุบาทอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นความสวยงามของแมลงสาบอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเพื่อนแมลงสาบเขาเห็นคุณไปบุลลีเขาอะคุณก็ไม่น่าดีนะเดี๋ยวนี้โลกเราไม่ควรบุลลีกันแล้วถูกไหมอยู่โรงเรียนก็ไม่ควรจะบุลลีอยู่ที่ไหนก็ควรบุลลีทั้งนั้นแหละนะครับเราควรจะอยู่ของมันอยู่ด้วยตัวมันเองนั่นแหละนะครับอืมแมลงสาบสวยตรงไหนอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้องคือผมอาจจะเข้าไม่ถึงรสนิยมของแมลงสาบเนาะ คือต้องไปถามเพื่อนแมลงสาบด้วยกันเองว่าเอ๊ะเวลาที่เขาจะแต่งงานกับแมลงสาบอีกตัวหนึ่งเขาดูกันตรงไหนนะครับดูโงเห้งของแมลงสาบไหมหรือต้องแบบบินได้กี่เมตรบินได้เร็วตีแล้วไม่ตายหรือว่าต้องยิ้มเก่งมีหนวดที่มันกระดุกกระดิกได้เร็วกว่าปกติสามารถติดตามอาหารได้ง่ายต้องมีอะไรเป็นเกณฑ์ในการเลือกคู่ของแมลงสาบหรือเปล่าหรือแมลงสาบตัวเมียตัวนี้น่าจะวางไข่ได้เยอะงั้นต้องเลือกตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าคุณคุยกับแมลงสาบรู้เรื่องก็ลองไปถามให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับอืมกินเบียร์สนุกถ่ายรูปมาฝากอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปนั่นแหละครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวคงต้องไปจัดอย่างอื่นต่อนะครับเท่านี้ก็แล้วกันนะครับโอเคบ๊ายบายไปแล้ว